กองทัพนับแสนของฉินที่ปราบมาแล้วทั้งแผ่นดินต้องหยุดชะงักลงแทบพ้าบุรุษเพียงผู้เดียวทว่าประการเหล็กที่ศัตรูตีไม่แตกกลับถูกทำลายลงด้วยลมปากของกังฉินนี่คือโศกนาฏกรรมของหลี่มู่ถอดรหัสโดย Timeless Epic สนับสนุนเราได้ที่ปุ่มจอยหรือดูสินค้าแนะนำใต้คลิปแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์นี้ไปกับเราครับ EP 36 หลี่มู่โล่กำบังใบสุดท้ายแห่งแคว้นเจ้าท่านผู้ฟังครับหากเรากางแผนที่ของแผ่นดินจงหยวนในยุคจ้านกัวช่วงปลายสายตาของทุกแว่นแคว้นต่างจับจ้องไปที่พายุสีดำทะมึนทางทิศตะวันตกนั่นคือแคว้นฉินที่กำลังขยายอำนาจกลืนกินแผ่นดินราวกับสัตว์ร้ายที่หิวโหยทว่าสำหรับแคว้นเจ้าแล้วพวกเขามิได้เผชิญหน้ากับมัจจุราชเพียงแค่ทิศเดียวเท่านั้นหากแต่เหนือขึ้นไปทางตอนเหนือสุดของแผ่นดินข้ามเทือกเขาสูงตระหง่านและทุ่งหญ้าอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ยังมีมหันตภัยอีกสายหนึ่งที่พร้อมจะกวาดล้างทุกสิ่งให้ราบเป็นหน้ากลองมหันตภัยที่มาพร้อมกับเสียงฝีเท้าม้านับหมื่นและเสียงธนูที่แหวกอากาศราวกับเสียงบีดร้องของปีศาจพวกเขาคือชนเผ่าเร่ร่อนแห่งทุ่งหญ้าเซียงหนูหรือที่ท่านผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยในหน้าประวัติศาสตร์ฉบับแต้จิ๋วว่าฮวนนังเซียงหนูไม่ใช่กองทัพตามแบบแผนพวกเขาไม่มีเมืองหลวงที่ตายตัวไม่มีป้อมปราการให้ล้อมตีทารกชายของเซียงหนูเติบโตขึ้นมาบนหลังม้าและเรียนรู้วิธีการง้างธนูตั้งแต่ยังเดินไม่เตาะแตะพวกเขาเคลื่อนที่ดั่งสายลมปล้นสะดมดั่งพายุและล่าถอยดังหมอกควันเมื่อรู้ตัวว่าเสียเปรียบตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาชายแดนตอนเหนือของแคว้นเจ้าต้องจมอยู่ในกองเลือดและคราบน้ำตาหมู่บ้านนับร้อยถูกเผาทำลายเสบียงกรังถูกปล้นชิงผู้คนถูกกวาดต้อนไปเป็นทาสความพยายามในการยกทัพออกไปปราบปรามของกษัตริย์แคว้นเจ้าหลายต่อหลายรุ่นมักจะจบลงด้วยความสูญเสียอย่างย่อยยับเพราะทหารราบและรถม้าศึกของจงหยวนไม่สามารถไล่ตามกองทัพม้าที่ว่องไวของเซี่ยงหนูได้ทันบนสมรภูมิทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่จนกระทั่งราชสำนักแห่งเมืองหานตันเมืองหลวงของแคว้นเจ้าหรือที่คุ้นเคยในนามฮั่นตันได้ตัดสินใจส่งบุรุษผู้หนึ่งขึ้นไปรับมือกับวิกฤตการณ์ที่ชายแดนตอนเหนือบุรุษผู้มีแววตาสงบนิ่งดั่งผิวน้ำในสระลึกทว่าซ่อนประกายแห่งความเฉียบขาดไว้ภายในนามของเขาคือหลี่มู่หลี่มู่ถูกส่งตัวไปยังเขตใต้และด่านเยี่ยนเหมินซึ่งเป็นประการด่านสุดท้ายที่กั้นระหว่างความเจริญของแคว้นเจ้าและความเถื่อนทรามของทุ่งหญ้าเซี่ยงหนูอำนาจที่หลี่มู่ได้รับจากอ๋องแห่งแคว้นเจ้านั้นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเขาได้รับสิทธิ์ในการบริหารจัดการภาษีทั้งหมดในพื้นที่แถบนั้นโดยไม่ต้องส่งกลับเข้าเมืองหลวงเพื่อนำมาบำรุงกองทัพและสร้างประการป้องกันทว่าทันทีที่หลี่มู่เหยียบย่างเข้าสู่ค่ายทหารที่เยี่ยนเหมินคำสั่งแรกที่เขาประกาศออกมากลับทำให้เหล่าแม่ทัพในกองและทหารหารทั้งกองทัพต้องตกตะลึงไปตามๆกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเสียงของหลี่มู่ดังก้องไปทั่วลานฝึกท่ามกลางลมหนาวที่พัดบาดผิวหนังหน้าที่ของพวกเจ้าคือการฝึกปรือฝีมือและรักษาป้อมปราการหากมีทัพเซี่ยงหนูบุกมาปล้นสะดมให้รีบเก็บกวาดเสบียงกลางทรัพย์สินและต้อนฝูงสัตว์ทั้งหมดเข้ามาหลบอยู่หลังกำแพงเมืองปิดประตูค่ายให้แน่นหนาผู้ใดกล้าฝ่าฝืนคำสั่งแอบเปิดประตูออกไปปะทะกับศัตรูหรือรับคำท้าทายของพวกมันโทษของมันคือประหารชีวิตสถานเดียวท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับทหารชายแดนผู้หญิงทนงผู้ที่สูญเสียครอบครัวและเพื่อนพ้องไปใต้คมดาบของเซี่ยงหนูพวกเขารอคอยแม่ทัพคนใหม่ที่จะนำพาพวกเขาออกไปล้างแค้นแต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับเป็นคำสั่งที่ดูคล้ายกับคำสั่งของคนขี้ขลาดหลี่มู่สั่งให้พวกเขากลายเป็นเต่าที่หดหัวอยู่ในกระดองปล่อยให้ศัตรูควบม้าเหยียบย่ำแผ่นดินและตะโกนด่าทออยู่หน้าประตูเมืองโดยไม่ตอบโต้แต่หลี่มู่มิได้สนใจเสียงนินทาหรือแววตาที่เต็มไปด้วยความคลางแคลงใจของลูกน้องเขาเปลี่ยนค่ายทหารให้กลายเป็นรัฐสวัสดิการขนาดย่อม
ภาษีทุกอีแปะที่เก็บได้จากเมืองชายแดนถูกนำมาซื้อวัวเนื้อหลายสิบตัวเพื่อฆ่าชำแหละเลี้ยงดูเหล่าทหารหารทุกวันกลิ่นเนื้อย่างหอมกรุ่นลอยอบอวนไปทั่วค่ายทหารเยี่ยนเหมินทหารทุกนายได้กินอิ่มนอนอุ่นได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยมหลี่มู่คลุกคลีอยู่กับลูกน้องดื่มสุราจอกเดียวกันพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบราวกับเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดในขณะเดียวกันเขาก็เคี่ยวเข็นให้ทหารเหล่านี้ฝึกฝนการยิงธนูการขี่ม้าและยุทธวิธีป้องกันตัวอย่างหนักหน่วงทุกวันวันเวลาผ่านไปเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่ากองทัพเซียงหนูควบม้าลงใต้มาเพื่อหวังจะปล้นสะดมตามฤดูกาลแต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับมีเพียงหมู่บ้านที่ว่างเปล่าทุ่งนาที่ถูกเก็บเกี่ยวจนหมดสิ้นและป้อมปราการที่ประตูปิดตายสนิทไม่ว่าเซียงหนูจะส่งคนมาตะโกนด่าทอเยาะเย้ยถากถางหรือท้าทายด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเพียงใดกองทัพแคว้นเจ้าบนกำแพงเมืองก็ทำเพียงแค่มองดูด้วยสายตาที่ลุกเป็นไฟทว่าไม่มีผู้ใดกล้าก้าวเท้าออกจากประตูเมืองแม้แต่ก้าวเดียวเพราะดาบอายสิทธิ์ของหลี่มู่นั้นเฉียบขาดยิ่งนักเคยมีนายทหารหนุ่มเลือดร้อนผู้หนึ่งทนความอัปยศไม่ไหวแอบนำทหารม้าไม่กี่สิบนายออกไปประทะกับเซียงหนูผลลัพธ์คือพวกเขาถูกสังหารเรียบและทันทีที่เรื่องรู้ถึงหูหลี่มู่ศพของนายทหารผู้นั้นก็ถูกนำมาเสียบประจานเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างถึงความเด็ดขาดของกฎทัพจิตวิทยาของหลี่มู่ตรงนี้ล้ำลึกมากครับท่านผู้ฟังเขาไม่ได้ขี้ขลาดแต่เขากำลังเล่นเกมยาวประการแรกการไม่ออกไปรบในที่โล่งกับกองทัพม้าที่เก่งที่สุดในโลกคือการหลีกเลี่ยงจุดแข็งของศัตรูประการที่สองเขาใช้สวัสดิการเนื้อย่างและสุราเพื่อผูกใจทหารทำให้ทหารรู้สึกติดค้างบุญคุณของแม่ทัพอย่างล้นเหลือและประการที่สามซึ่งสำคัญที่สุดหลี่มู่กำลังสร้างแรงระเบิดให้กับกองทัพของตนเองลองคิดดูสิครับทหารชาตินักรบได้กินเนื้อกินดีทุกวันร่างกายกำยำล่ำสันพละกำลังเหลือเฟือแต่กลับถูกด่าทอหยามเกียรติจากศัตรูอยู่หน้าบ้านทุกวันโดยไม่ให้ตอบโต้ความรู้สึกโกรธแค้นและอัปยศมันสะสมพอกพูนขึ้นเรื่อยๆในใจของทหารแคว้นเจ้าทุกคนเหมือนหม้อต้มน้ำที่ถูกปิดฝาแน่นหนาและเร่งไฟจนเดือดพล่านพวกเขากระหายที่จะทำศึกกระหายที่จะฉีกกระชากเซียงหนูให้เป็นชิ้นๆเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของตนเองคืนมาในขณะเดียวกันทางฝั่งของเซียงหนูชาญหยูผู้นำสูงสุดของชนเผ่าและเหล่านักรบแห่งทุ่งหญ้าต่างก็เริ่มย่ามใจพวกเขาหัวเราะเยาะและตราหน้าว่าหลี่มู่เป็นเพียงแม่ทัพใจประสิวเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ได้แต่เห่าอยู่หลังรั้วความเคารพยำเกรงที่เคยมีต่อทหารแคว้นเจ้าสูญสลายไปจนหมดสิ้นเซียงหนูเริ่มลดความระมัดระวังตัวลงกองลาดตระเวนเริ่มหละหลวมและการปล้นสะดมก็เริ่มกระทำอย่างโจ่งแจ้งและประมาทมากขึ้นเรื่อยๆทว่าแผนการอันแยบยลนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ในเมืองหลวงเสียงลือเสียงเล่าอ้างเกี่ยวกับความขี้ขลาดของหลี่มู่ดังลอยตามลมหนาวลงใต้ไปถึงหานตันเหล่าขุนนางในราชสำนักต่างพากันเพชรทูลเจ้าอ๋องว่าหลี่มู่กำลังทำให้แคว้นเจ้าต้องเสื่อมเสียเกียรติยศอย่างร้ายแรงภาษีมหาศาลจากชายแดนถูกละลายแม่น้ำไปกับการเลี้ยงดูทหารขี้แพ้ที่เอาแต่กินแล้วก็นอนเจ้าอ๋องผู้ซึ่งไม่ได้ลงมาสัมผัสลมหนาวที่ชายแดนด้วยตนเองเริ่มรู้สึกอับอายและกริ้วโกรธพระองค์ส่งราชองค์การสายฟ้าแลบขึ้นไปยังเยี่ยนเหมินตำหนิพฤติกรรมของหลี่มู่อย่างรุนแรงหลี่มู่อ่านราชองค์การด้วยความสงบเขายังคงยืนกรานในนโยบายเดิมไม่ยอมเปลี่ยนแผนการที่ปูทางมาหลายปีเจ้าอ๋องเห็นว่าแม่ทัพผู้นี้ดื้อดึงขัดขืนจึงสั่งปลดหลี่มู่ออกจากตำแหน่งทันทีและส่งแม่ทัพคนใหม่ขึ้นไปรับหน้าที่แทนพร้อมกับรับสั่งเด็ดขาดว่าจงนำทัพออกไปบดขยี้พวกป่าเถื่อนกู้ศักดิ์ศรีของแคว้นเจ้ากลับคืนมาเมื่อแม่ทัพคนใหม่มาถึงเยี่ยนเหมินกฎเหล็กของหลี่มู่ก็ถูกยกเลิกประตูเมืองที่เคยปิดตายถูกเปิดอ้ากว้างทหารแคว้นเจ้าที่ถูกเก็บกดมานานถูกสั่งให้ยกทัพออกไปปะทะกับเซียงหนูในทุ่งกว้างทันทีที่มีการแจ้งเตือนท
ทว่าความมุทะลุดุดันเพียงอย่างเดียวไม่อาจเอาชนะความเชี่ยวชาญบนสมรภูมิทุ่งหญ้าได้ เมื่อกองทัพเจ้าที่เชี่ยวชาญการตั้งรับต้องออกไปไล่ตามกองทัพม้าที่ยิงธนูได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะควบม้าหนีผลลัพธ์ที่ตามมาคือโศกนาฏกรรมทหารแคว้นเจ้าถูกหลอกล่อให้แตกขบวนถูกตลบหลังและถูกยิงทิ้งกลางทุ่งหญ้าศพแล้วศพเล่าเลือดสีแดงฉานย้อมผืนดินเยี่ยนเหมือนการสูญเสียเกิดขึ้นอย่างมหาศาลตลอดช่วงเวลาหลายเดือนหลังจากนั้นเซียงหนูได้ใจหนักขึ้นปล้นสะดมลึกเข้ามาในเขตแดนของแคว้นเจ้ามากกว่าเดิมชายแดนเหนือลุกเป็นไฟประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสการเกษตรและปศุสัตว์พังพินาศจนไม่สามารถเก็บเกี่ยวสิ่งใดได้เลยความจริงอันโหดร้ายพุ่งกระแทกหน้าเจ้าอ๋องในเมืองหลวงพระองค์ตระหนักแล้วว่าการปลดหลี่มู่คือความผิดพลาดอย่างมหันต์ไม่มีใครในแคว้นเจ้าตอนนี้ที่เข้าใจสมรภูมิทางเหนือดีเท่าบุรุษผู้นั้นอีกแล้วเจ้าอ๋องจำต้องกลืนน้ำลายตัวเองส่งทูตถือของกำนันมากมายไปง้อขอร้องให้หลี่มู่กลับมารับตำแหน่งแม่ทัพอุดรอีกครั้งแต่หลี่มู่กลับปิดประตูจวนแกล้งทำเป็นป่วยหนักอ้างว่าร่างกายอ่อนแอไม่อาจรับภาระอันยิ่งใหญ่ได้ท่านผู้ฟังครับนี่ไม่ใช่การเล่นตัวแบบไร้สาระแต่มันคือการต่อรองทางการเมืองในจังหวะที่เหนือกว่าหลี่มู่รู้ดีว่าหากเขากลับไปแล้วต้องทำงานภายใต้แรงกดดันของราชสำนักที่หิวโหยชัยชนะแบบฉาบฉวยสักวันหนึ่งโศกนาฏกรรมก็ต้องซ้ำรอยเขาจึงบีบให้เจ้าอ๋องต้องเป็นฝ่ายยอมจำนนในที่สุดเจ้าอ๋องก็หมดหนทางต้องส่งพระราชสารไปขอร้องด้วยพระองค์เองหลี่มู่จึงยอมเปิดประตูจวนออกมาพร้อมกับยื่นเงื่อนไขที่เป็นดั่งประกาศสิทธิ์ว่าหากพระองค์ประสงค์จะให้กระหม่อมกลับไปคุมทัพกระหม่อมขอยืนยันที่จะใช้นโยบายเดิมทุกประการจะไม่มีการออกไปรบนอกจากการตั้งรับในป้อมเท่านั้นและราชสำนักห้ามก้าวก่ายการตัดสินใจของกระหม่อมโดยเด็ดขาดหากฝ่าบาททรงอนุญาตกระหม่อมจึงจะขอมุ่งหน้าสู่ชายแดนเจ้าอ๋องในยามนี้ไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากพยักหน้ารับเงื่อนไขทุกอย่างกลับตลปัดอำนาจการสั่งการทั้งหมดตกอยู่ในมือของหลี่มู่อย่างสมบูรณ์แบบไร้ข้อกังขาเมื่อหลี่มู่ควบม้ากลับมาถึงด่านเยี่ยนเหมือนอีกครั้งขวัญกำลังใจของทหารที่ตกต่ำจนถึงขีดสุดก็ถูกจุดให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งวัวเนื้อถูกชำแหละกลิ่นเนื้อย่างกลับมาหอมฟุ้งลานฝึกกลับมาคึกคักประตูเมืองถูกสั่งปิดตายอย่างแน่นหนาอีกคราทุกอย่างกลับเข้าสู่อีรอบเดิมชาญหยูแห่งเซี่ยงหนูเมื่อได้ข่าวว่าแม่ทัพใจปลาซิวกลับมาแล้วก็หัวเราะร่วนสั่งให้ลูกสมุนควบม้ามาเยาะเย้ยด่าทอหนักยิ่งกว่าเก่าพวกเขาประมาทจนถึงขั้นปล่อยม้าให้กินหญ้าอยู่ใกล้กับระยะยิงธนูของกำแพงเมืองแคว้นเจ้าโดยไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่าพยัคฆ์ร้ายที่ซุ่มซ่อนตัวอยู่ในเงามืดแห่งเยี่ยนเหมินบัดนี้ได้ลืมตาตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้วและกรงเล็บที่ถูกหลับจนคมกริบมาตลอดหลายปีกำลังจะถูกตวัดออกไปเพื่อฉีกกระชากทุ่งหญ้าให้ขาดสะบั้นท่านผู้ฟังครับบัดนี้พยัคฆ์ร้ายแห่งเยี่ยนเหมินได้ลืมตาตื่นขึ้นแล้วอย่างสมบูรณ์ความอดทนที่ถูกสะสมมาเนิ่นนานหลายปีทั้งความอัปยศที่ถูกด่าทอหยามเกียรติและความอัดอั้นที่ต้องทนเห็นศัตรูควบม้าเหยียบย่ำอยู่หน้าบ้านกำลังจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นเพลิงแค้นที่จะแผดเผาทุกสิ่งหลี่มู่รู้ดีว่าเวลาที่เขารอคอยมาตลอดได้มาถึงแล้วเวลาที่กองทัพเซียงหนูประมาทจนถึงขีดสุดพวกมันหลงระเริงคิดว่ากองทัพแคว้นเจ้าเป็นเพียงลูกแกะที่หวาดกลัวและหลี่มู่ก็คือคนเลี้ยงแกะที่ขี้ขลาดตาขาวที่สุดในแผ่นดินจงหยวนเมื่อกระเทาะเปลือกแห่งความขี้ขลาดที่หลี่มู่จงใจสร้างขึ้นมาบังหน้าออกเราจะพบกับเครื่องจักรสังหารที่ถูกขัดเกลามาอย่างเงียบเชียบและสมบูรณ์แบบที่สุดหลี่มู่เริ่มคัดเลือกกำลังพลหัวกะทิจากทั่วทั้งชายแดนอุดรเขาไม่ได้เกณฑ์ชาวบ้านมาถือหอกถือดาบแบบขอไปที
แต่เขาคัดเลือกเฉพาะทหารผ่านศึกที่ผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงในค่ายทหารที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเนื้อและสุราของเขาลีมู่คัดเลือกรถม้าศึกชั้นเลิศจำนวน 1,300 คันคัดเลือกทหารม้าฝีมือเยี่ยมที่เชี่ยวชาญการขี่ม้ายิงธนูไม่แพ้ชาวทุ่งหญ้าจำนวน 13,000 นายคัดเลือกทหารราบที่แข็งแกร่งดุจหินผาทนทานต่อการปะทะหนักจำนวน 50,000 นายและที่สำคัญที่สุดเขาคัดเลือกพลธนูและพลหน้าไม้ระดับพระการที่สามารถง้างสายธนูแข็งและยิงเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำราวกับจับวางจำนวนถึง 100,000 นายกองทัพเรือนแสนนี้ถูกซุ่มซ่อนไว้อย่างมิดชิดหลังกำแพงเมืองและค่ายทหารต่างๆลีมู่สั่งให้เหล่าขุนพลและนายกองทำการซ้อมรบจำลองแผนการขั้นสุดท้ายอย่างลับๆขวัญและกำลังใจของทหารแคว้นเจ้าในยามนี้พุ่งทะยานจนถึงขีดสุดแววตาของพวกเขาวาวโรดดังหมาป่าที่หิวโหยกระหายเลือดเมื่อหลี่มู่ก้าวขึ้นสู่แท่นบัญชาการและประกาศว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะออกไปทวงคืนเลือดและแผ่นดินของเราเสียงโห่ร้องรับคำสั่งก็ดังกึกก้องกำบนาตสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งค่ายทหารความเก็บกดตลอดหลายปีถูกปลดปล่อยออกมาเป็นรังสีอำมหิตที่แผ่ซ่านไปทั่วเยี่ยนเหมินทว่าหลี่มู่ยังคงใจเย็นดั่งน้ำแข็งเขารู้ดีว่าหากยกทัพใหญ่ออกไปตรงๆกองทัพม้าเซียงหนูที่ว่องไวก็คงจะไหวตัวทันและควบม้าหนีหายไปในทุ่งกว้างตามสไตล์การรบแบบฉาบฉวยการจะขุดรากถอนโคนเซียงหนูให้ราบคาบต้องทำให้พวกมันทุ่มหมดหน้าตักและเดินเข้ามาติดกับดักด้วยความเต็มใจเสียก่อนวันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงฤดูกาลที่ม้าของเซียงหนูกำลังอ้วนพีและพร้อมที่สุดสำหรับการปล้นสะดมลีมู่ได้ออกคำสั่งที่ดูประหลาดลั่นเขาเปิดประตูเมืองและปล่อยให้ชาวบ้านหลายหมื่นคนต้อนฝูงบัวแพะและแกะนับแสนตัวออกไปกินหญ้าที่ทุ่งกว้างนอกกำแพงเมืองภาคของฝูงสัตว์ที่เดินกันขวักไขว่สุดลูกหูลูกตาเป็นดั่งเนื้อชิ้นโตที่ถูกโยนล่อฝูงหมาป่าแน่นอนครับท่านผู้ฟังกองลาดตระเวนของเซียงหนูที่ซุ่มดูอยู่ไม่ไกลย่อมไม่พลาดที่จะรายงานลาภก้อนโตนี้กลับไปยังค่ายหลักทันทีที่ได้รับรายงานกองทัพเซียงหนูจำนวนหลายพันนายก็ควบม้าตีตะลุยฝุ่นตลบมุ่งหน้ามายังทุ่งหญ้าเพื่อหวังจะปล้นชิงฝูงสัตว์เมื่อเผชิญหน้ากับทัพเจ้าที่ออกมาคุ้มกันหลี่มู่สั่งให้ทหารของเขาแซงทำเป็นพ่ายแพ้อย่างแนบเนียนทหารแคว้นเจ้าทิ้งอาวุธทิ้งฝูงสัตว์แกล้งวิ่งหนีตายถอยร่นกลับเข้าเมืองอย่างทุลักทุเลปล่อยให้กองทัพเซียงหนูกวาดต้อนฝูงสัตว์กลับไปได้อย่างง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือชัยชนะอันหอมหวานและง่ายดายในครั้งนี้ถูกส่งตรงไปถึงหูของฉานอีผู้นำสูงสุดแห่งชนเผ่าเซียงหนูฉานอีหัวเราะร่วนด้วยความหยามใจความระแวงแคลงใจที่เคยมีต่อหลี่มู่มาลายหายไปจนสิ้นเขามั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าทหารแคว้นเจ้าเป็นเพียงคนขี้ขลาดที่ไม่มีทางต่อกรกับนักรบแห่งทุ่งหญ้าได้เมื่อเห็นว่ามีทรัพย์สมบัติและฝูงสัตว์มหาศาลรอให้ไปหยิบฉวยอยู่หน้าประตูเมืองฉานอีจึงตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์เขาประกาศเรียกระดมพลนักรบเซียงหนูจากทุกเผ่าย่อยรวบรวมกองทัพม้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาขุมกำลังหลักกว่า100,000 นายเคลื่อนทัพดั่งพายุสีดำทะมึนมุ่งหน้าลงใต้หมายจะบดขยี้เยี่ยนเหมินและกวาดต้อนทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ทุ่งหญ้าอุดรพื้นดินสั่นสะเทือนเสียงฝีเท้าม้านับแสนดังกึกก้องราวกับฟ้าร้องท้องฟ้าเหนือชายแดนเยี่ยนเหมินถูกบดบังด้วยฝุ่นคลุ้งที่ลอยตลบกองทัพม้าเซียงหนูพุ่งทะยานเข้ามาด้วยความฮึกเหิมทว่าสิ่งที่รอคอยพวกเขามิใช่ฝูงแกะหรือชาวบ้านที่หวาดกลัวแต่เป็นค่ายกลปีกนกกระเรียนอันวิจิตรพิสดารที่หลี่มู่กางรอไว้อย่างแยบยลหลี่มู่ไม่ได้ตั้งทัพเป็นหน้ากระดานทื่อๆแต่เขาจัดทัพโดยแบ่งกองกำลังออกเป็นหลายส่วนตรงกลางคือค่ายกลป้อมปราการที่สร้างจากรถม้าศึกนับพันคันเรียงรายต่อกันเป็นกำแพงเหล็กกล้าด้านหลังรถม้าคือพลธนูและพลหน้าไม้เรือนแสนที่บรรจุลูกศรเตรียมพร้อมรอคำสั่งส่วนปีกซ้ายและปีกขวาที่ซุ่มซ่อนอยู่ตามหุบเขาและป่าละเมาะ
คือกองทหารม้าและทหารราบหัวกะทิที่พร้อมจะตลบหลังปิดประตูตีแมวเมื่อกองทัพหน้าของเซียงหนูพุ่งเข้าปะทะพวกเขาคาดหวังว่าจะได้เห็นทหารแคว้นเจ้าแตกพ่ายหนีตายเหมือนครั้งก่อนๆแต่คราวนี้ทุกอย่างกลับตลปัดม้าศึกของเซียงหนูที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงต้องเบรกตัวโก่งเมื่อปะทะเข้ากับแนวกำแพงรถม้าศึกของแคว้นเจ้าท่านใดนั้นธงสัญญาณบัญชาการบนหอคอยของหลี่มู่ก็โบกสะบัดเสียงกลองรบของแคว้นเจ้าดังกำปนาตขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศทุกทางยิงสิ้นเสียงตวาดกล้าวของนายกองพลธนูและพลหน้าไม้นับแสนนายก็ง้างสายปล่อยลูกศรออกไปพร้อมกันท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวพลันมืดมิดลงในพริบตาหาฝนลูกศรสีดำทะมึนพุ่งแหวกอากาศลงมาดังสายฝนแห่งความตายหามฤตยูเหล่านั้นตกลงใส่กองทัพม้าเซียงหนูที่กำลังติดกันอยู่หน้าแนวกำแพงรถม้าศึกอย่างแม่นยำเสียงม้าร้องครวญครางเสียงคนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังระงมไปทั่วสมรภูมินักรบเซียงหนูร่วงหล่นจากหลังม้าดังใบไม้ร่วงชาวทุ่งหญ้าที่เก่งกาจเรื่องการขี่ม้ายิงธนูบัดนี้กลับกลายเป็นเป้านิ่งให้ผลหน้าไม้แคว้นเจ้าสังหารหมู่พวกเขาพยายามจะยิงโต้ตอบแต่ระยะยิงและอำนาจทะลวงของหน้าไม้แคว้นเจ้านั้นเหนือกว่าธนูเขาสัตว์ของเซียงหนูอย่างเทียบไม่ติดยิ่งเซียงหนูพยายามดันคนเข้ามาเติมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกลายเป็นการส่งชีวิตมาสังเวยให้หาฝนลูกศรมากเท่านั้นในจังหวะที่ทัพกลางของเซียงหนูกำลังโกลาหลวุ่นวายแตกตื่นจนเหยียบย่ำกันเองหลี่มู่ก็ไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยธงสัญญาณเปลี่ยนทิศกองทหารม้าและทหารราบฝีมือเยี่ยมที่ซุ่มอยู่ทางปีกซ้ายและปีกขวาเคลื่อนพลออกมาดังหอกสองเล่มที่พุ่งแทงเข้าใส่สีข้างของทัพเซียงหนูค่ายกลปีกนกกระเรียนเริ่มหุบเข้าหากันปิดตายเส้นทางถอยหนีของเซียงหนูอย่างสมบูรณ์แบบการสังหารหมู่ที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นทหารแคว้นเจ้าที่อัดอั้นตันใจมานับ10 ปีบัดนี้ได้ปลดปล่อยความแค้นออกมาในทุกจังหวะการฟาดฟันดาบทุกเล่มหอกทุกง้าวทะลวงเข้าใส่ร่างของศัตรูโดยไม่มีความปราณีเลือดของชาวเซียงหนูสาดกระเซ็นย้อมทุ่งหญ้าเยี่ยนเหมือนจนกลายเป็นสีแดงฉานกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วอาณาบริเวณสมรภูมิแห่งนี้ได้แปรสภาพกลายเป็นโรงฆ่าสัตว์ขนาดมหึมาที่มีทหารแคว้นเจ้าเป็นเพชฌฆาตและมีนักรบเซียงหนูเป็นเพียงเครื่องสังเวยการสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือดตั้งแต่เช้าจรดเย็นกองทัพม้าเซียงหนูที่เคยเกรียงไกรและไร้พ่ายบัดนี้ถูกบดขยี้จนแหลกลานชานอีผู้นำสูงสุดที่เคยเย่อหยิ่งจองหองบัดนี้ใบหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเมื่อเห็นกองทัพนับแสนของตนถูกละลายหายไปต่อหน้าต่อตาเขารู้ตัวแล้วว่าตนเองได้หลงกลติดกับดักของมัจจุราชเข้าอย่างจังชานอีไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากต้องทิ้งทหารที่เหลือทิ้งศักดิ์ศรีทั้งหมดแล้วตีฝ่าวงล้อมควบม้าหนีตายเอาตัวรอดกลับขึ้นเหนือไปพร้อมกับผู้ติดตามเพียงหยิบมือเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเสียงกลองรบสงบลงเหลือเพียงเสียงครวญครางของทหารที่บาดเจ็บและเสียงลมหนาวที่พัดผ่านสมรภูมิเลือดทิวทัศน์เบื้องหน้าของหลี่มู่คือซากศพของนักรบเซียงหนูและม้าศึกที่นอนทับถมกันเป็นภูเขาเหล่ากามากกว่า10,000 ชีวิตหรือแสนกว่าศพถูกทิ้งไว้เบื้องหลังนี่คือความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับที่สุดในประวัติศาสตร์ของชนเผ่าเซียงหนูและเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดที่สุดของแคว้นเจ้าแต่หลี่มู่ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นท่านผู้ฟังครับเขาใช้จังหวะที่เซียงหนูกำลังบอบช้ำอย่างหนักนำทัพบุกขึ้นเหนือกวาดล้างเผ่าเร่ร่อนอื่นๆที่เคยเป็นหอกข้างแคร่ทั้งเผ่าตงหูเผ่าหลินหูและเผ่าโหลฝานถูกหลี่มู่บดขยี้จนราบเป็นหน้ากลองชัยชนะครั้งนี้สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วแผ่นดินอุดรชานอีที่หนีรอดไปได้ต้องพาผู้คนขยับขยายหนีลึกเข้าไปในทะเลทรายโกบีที่แห้งแล้งพวกเขาหวาดกลัวชื่อของหลี่มู่จนขึ้นสมองตลอดระยะเวลานานนับ10 ปีหลังจากนั้นไม่มีกองทัพเซียงหนูแม้แต่คนเดียวที่กล้าเหยียบย่างลงมาใกล้ชายแดนแคว้นเจ้าอีกเลยความสงบสุขที่ห่างหายไปนานได้กลับคืนสู่ดินแดนตอนเหนือ
ชาวบ้านสามารถกลับมาทำนาเลี้ยงสัตว์ได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องหวาดผวาอีกต่อไปในสายตาของทหารและประชาชนแคว้นเจ้าบัดนี้หลี่มู่ไม่ใช่แค่แม่ทัพอีกต่อไปแต่เขาคือเทพเจ้าแห่งสงครามผู้เนรมิตความตายให้แก่ศัตรูและมอบชีวิตใหม่ให้แก่แว่นแคว้นชื่อเสียงของหลี่มู่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งจงหยวนทุกแคว้นต่างรับรู้ถึงการมีอยู่ของสุดยอดขุนพลไร้พ่ายผู้นี้ทว่าในขณะที่หลี่มู่กำลังจัดการความสงบเรียบร้อยอยู่ทางตอนเหนือสถานการณ์ทางตอนใต้ของแคว้นเจ้ากลับกำลังตกอยู่ในวิกฤตขั้นสูงสุดพายุเพลิงแห่งกลียุคที่น่ากลัวยิ่งกว่าเซียงหนูนับร้อยเท่ากำลังก่อตัวขึ้นพายุที่นำพาโดยธงรบสีดำแห่งแคว้นฉินพายุที่กำลังจะพัดพาแผ่นดินเจ้าให้พังพินาศและเมื่อแคว้นเจ้าไร้ซึ่งหนทางอื่นใดโล่กำบังใบสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดจึงต้องถูกเรียกตัวลงมาเพื่อเผชิญหน้ากับมหาอำนาจแห่งยุคท่านผู้ฟังครับขอให้ท่านลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงแผ่นดินจงหยวนในยามที่ท้องฟ้าถูกย้อมไปด้วยสีแดงฉานแห่งไฟสงครามและสีดำทะมึนของธงรบในขณะที่หลี่มู่กำลังสร้างตำนานบทใหม่ด้วยการกวาดล้างชนเผ่าเซี้ยงหนูอยู่ทางตอนเหนือสุดของโลกสถานการณ์ทางตอนใต้บริเวณศูนย์กลางอำนาจของแคว้นเจ้ากลับกำลังดิ่งลงสู่ห้วงอเวจีอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงแคว้นฉินมหาอำนาจพยัคฆ์ร้ายแห่งตะวันตกภายใต้การนำของจินซีฮ่องเต้หรือที่ในยุคนั้นยังดำรงพระยศเป็นฉินอ๋องอิงเจิ้งได้เริ่มเดินเครื่องจักรบดขยี้แผ่นดินอย่างเต็มรูปแบบแท้จริงแล้วก่อนหน้าที่พายุหมุนแห่งฉินจะพัดกระหน่ำใส่แคว้นเจ้าแคว้นฮานซึ่งเป็นแคว้นที่อ่อนแอที่สุดและอยู่ติดกับฉินที่สุดได้ถูกบดขยี้ไปก่อนแล้วภายใต้การชักใยของหลี่ซือกุนซือมันสมองผู้ยืนคุมเกมอยู่หลังม่านแคว้นฮานถูกการทูตและสายลับเจาะชัยจนเน่าเฟะและยอมจำนนแบบสายฟ้าแลบแทบจะไม่ได้ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีแคว้นฮานจบลงแบบง่ายดายราวกับเป่าฝุ่นแต่ท่านผู้ฟังครับสำหรับแคว้นเจ้านั้นมันคือคนละเรื่องกันแคว้นเจ้าคือกระดูกชิ้นโตที่สุดและเป็นเป้าหมายหลักที่ต้องถูกทำลายทิ้งให้สิ้นซากเป้าหมายแรกที่ขวางคอฉินมาตลอดนับร้อยปีและเป็นเป้าหมายที่ต้องถูกทำลายทิ้งให้สิ้นซากนั่นก็คือแคว้นเจ้ากองทัพฉินในยุคนั้นเปรียบเสมือนพายุหมุนมฤตยูพวกเขาสวมชุดเกราะสีดำทะมึนถือหอกยาวและหน้าไม้ที่ทรงอนุภาพเคลื่อนทัพด้วยระเบียบวินัยที่เข้มงวดดุจเครื่องจักรสังหารไร้จิตใจแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นฉินนามว่าหวนอี่หรือที่ท่านผู้ฟังอาจจะเคยผ่านหูในชื่อหวนคีได้นำทัพเรือนแสนบุกทะลวงข้ามแนวป้องกันของแคว้นเจ้าเข้ามาดั่งน้ำป่าไหลหลากสมรภูมิที่ผิงหยางและอู่เฉิงกลายเป็นลานประหารขุนพลเอกของแคว้นเจ้าถูกสังหารทหารเจ้ากว่า100,000 นายถูกตัดหัวเส้นสังเวยให้กับคมดาบของทัพฉินเลือดนองเป็นสายน้ำซากศพกองเป็นภูเขาเหล่ากาการลงดาบที่โหดเหี้ยมผิดมนุษย์มนาของทัพฉินในครั้งนี้ไม่ใช่ความบังเอิญครับแต่มันคือแผนสงครามจิตวิทยาที่ถูกกำหนดทิศทางมาจากหลี่ซือและอิงเจิ้งโดยตรงพวกเขาตั้งใจที่จะรื้อฟื้นอาถรรพ์ฉางผิงที่ไปฉี่เคยฝังทหารเจ้าทั้งเป็น400,000 นายให้กลับมาหลอกหลอนแคว้นเจ้าอีกครั้งฉินจงใจบดขยี้เจ้าด้วยวิธีที่ป่าเถื่อนกว่าที่ทำกับแคว้นฮานหลาย10 เท่าเพื่อส่งสัญญาณเตือนไปยังอีก5 แคว้นที่เหลือว่าดูแคว้นเจ้าไว้เป็นตัวอย่างหากพวกเจ้าแคว้นใดกล้าต่อต้านกองทัพฉินจุดจบของพวกเจ้าจะสยดสยองยิ่งกว่าสมรภูมิฉางผิงข่าวความพ่ายแพ้ย่อยยับพุ่งทะยานเข้าสู่ท้องพระโรงแห่งเมืองหลวงหานปันราวกับอุกกาบาตมรณะเสียงร้องไห้คร่ำครวญของหญิงม่ายและเด็กกำพร้าดังกึกก้องไปทั่วทั้งเมืองหลวงบรรยากาศในราชสำนักแคว้นเจ้าเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึงเจ้าอ๋องผู้ประทับอยู่บนบัลลังก์ทองคำบัดนี้ใบหน้าซีดเผือดไร้ซึ่งสีเลือดพระวรกายสั่นสะท้านเมื่อจินตนาการถึงธงรบสีดำของกองทัพฉินที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้กำแพงเมืองหลวงทุกขณะจิต
คุณนางฝ่ายบุญและบูที่เคยฝีปากกล้าบัดนี้ต่างก้มหน้าเงียบกริบไร้ซึ่งอุบายใดๆที่จะหยุดยั้งพายุหมุนแห่งความตายลูกนี้ได้แคว้นเจ้าที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรบัดนี้เปรียบเสมือนเทียนไขที่กำลังจะดับแสงลงท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำในเสี้ยววินาทีแห่งความสิ้นหวังอันมืดมิดที่สุดนั่นเองเจ้าอ๋องก็นึกถึงแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่แสงสว่างที่เจิดจรัสอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าอันหนาวเหน็บทางอุดรทิศราชองค์การสายฟ้าแลบถูกเขียนขึ้นด้วยมือที่สั่นเทาม้าเร็วที่สุดในราชสำนักถูกควบออกไปอย่างไม่คิดชีวิตมุ่งหน้าฝ่าลมหนาวขึ้นสู่ด่านเยี่ยนเหมินเพื่ออัญเชิญเทพเจ้าแห่งสงครามเพียงองค์เดียวของแคว้นเจ้าให้ลงมาโปรดสัตว์บัญชาการเรียกตัวหลี่มู่กลับสู่สมรภูมิรบตอนกลางเมื่อราชองค์การมาถึงมือหลี่มู่ทอดสายตามองลงไปทางทิศใต้ทิศที่เมฆหมอกแห่งไฟสงครามกำลังก่อตัวหนาทึบเขารู้ดีว่าภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่การปราบปรามชนเผ่าเร่ร่อนที่ไร้แบบแผนแต่คือการปะทะกับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในยุคนั้นหลี่มู่ไม่ได้แสดงความหวาดหวั่นใดๆออกมาทางสีหน้าเขาเพียงแต่มอบหมายงานป้องกันชายแดนให้แก่รองแม่ทัพที่ไว้ใจได้ก่อนจะรวบรวมทหารม้ากรอบเบ้าหัวกะทิและพลธนูภูเขาที่เพิ่งผ่านการอาบเลือดซ้งหนูมาหมาดๆควบม้าฝุ่นตลบลงใต้เพื่อกอบกู้แผ่นดินเกิดเมื่อหลี่มู่เดินทางมาถึงเมืองหลวงหานตันเจ้าอ๋องเสด็จลงมาต้อนรับด้วยพระองค์เองพระองค์แทบจะคุกเข่าอ้อนวอนขอให้หลี่มู่ช่วยรักษาแผ่นดินของบรรพชนเอาไว้พร้อมกับมอบตำแหน่งสูงสุดทางทหารนั่นคือตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดและประธานบรรดาศักดิ์อันยิ่งใหญ่ที่สุดที่ขุนศึกคนหนึ่งจะพึงมีได้นั่นคือตำแหน่งอูกานจุวินหรือที่คุณผู้ชมชาวไทยคุ้นเคยในนามบู่อันกุลซึ่งแปลว่าขุนนางผู้ปราบประปักษ์และนำมาซึ่งความสงบสุขด้วยการทหารท่านผู้ฟังครับตำแหน่งอูกานจุวินนี้ไม่ใช่แค่ยศถาบรรดาศักดิ์ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความหวังอันสูงสุดในหน้าประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้ผู้ที่เคยครอบครองตำแหน่งอูกานจุวินของแคว้นฉินคือยอดขุนพลเทพเจ้าแห่งความตายไปฉี่ผู้ฝังทั้งเป็นทหารเจ้า400,000 นายที่ฉางผิงการที่เจ้าอ๋องมอบตำแหน่งนี้ให้กับหลี่มู่จึงเป็นเสมือนการประกาศก้องว่าแคว้นเจ้าก็มีอูกานจุวินที่เก่งกาจไม่แพ้กันและบัดนี้อูกานจุวินแห่งแคว้นเจ้าพร้อมแล้วที่จะชำระแค้นหวนอีแม่ทัพใหญ่แห่งฉินเมื่อได้ข่าวว่าแคว้นเจ้าส่งหลี่มู่มารับศึกก็หาได้มีความยำเกรงไม่หวนอีกำลังย่ามใจสุดขีดกับชัยชนะที่ผิงหยางเขามองว่าทหารเจ้าเป็นเพียงเศษสวะที่รอให้เขาบดขยี้เขาเคลื่อนทัพใหญ่ข้ามแม่น้ำจางสุยมุ่งหน้าหมายจะตีเมืองอีอันให้แตกพ่ายเพื่อเปิดทางโล่งเข้าสู่เมืองหลวงหานตันทว่าเมื่อหวนอีนำทัพมาถึงหน้าเมืองอีอันสิ่งที่เขาพบกลับไม่ใช่กองทัพที่หวาดกลัวและแตกพ่ายแต่กลับเป็นป้อมปราการที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแน่นหนาและรัดกุมหลี่มู่ผู้เจนจบในศิลปะแห่งการตั้งรับได้นำกลยุทธ์ที่เคยใช้สยบซงหนูมาดัดแปลงใช้กับกองทัพฉินเขาสั่งให้ทหารขุดคูเมืองให้ลึกที่สุดสร้างหอสังเกตการณ์สร้างกำแพงเมืองด้วยไม้สุงและกระสอบทรายและที่สำคัญที่สุดคือออกคำสั่งเหล็กห้ามทหารทุกนายเปิดประตูเมืองออกไปรบโดยเด็ดขาดท่านผู้ฟังเห็นภาพซ้อนทับไหมครับใช่แล้วครับหลี่มู่กำลังเล่นบทบาทเดิมบทบาทของมังกรจำศีลที่ซ่อนกรงเล็บเอาไว้ใต้กระดอมที่แข็งแกร่งหวนอีพยายามทุกวิถีทางที่จะยั่วโทสะให้หลี่มู่ออกมารบเขาส่งทหารไปด่าทอหน้ากำแพงเมืองสั่งให้ทหารฉินแก้ผ้าเยาะเย้ยส่งหนังสือท้าทายด้วยถ้อยคำหยาบคายสารพัดแต่หลี่มู่ก็ยังคงนั่งจิบน้ำชาอยู่บนหอคอยบัญชาการอย่างใจเย็นมองดูกองทัพฉินที่กำลังเต้นเร่าๆอยู่ข้างล่างราวกับมองดูการแสดงปาหี่ความอดทนของหลี่มู่นั้นล้ำลึกเกินกว่าที่แม่ทัพทั่วไปจะเข้าใจเขารู้ดีว่ากองทัพฉินเดินทางมาไกลเส้นทางส่งเสบียงยืดยาวและยากลำบากหากต้องมาตั้งทัพปิดล้อมเมืองอยู่นานๆเสบียงกรังย่อมร่อยหรอและขวัญกำลังใจของทหารที่จากบ้านมาไกลย่อมตกต่ำในทางกลับกันทหารแคว้นเจ้าสู้รบในบ้านเกิดมีเสบียงสนับสนุนเต็มที่ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ฝ่ายที่เสียเปรียบก็คือแคว้นฉิน
หวนอีเริ่มกระวนกระวายใจเมื่อเห็นว่ากลยุทธ์ยั่วโทสะไม่ได้ผลเขาจึงงัดแผนการใหม่ขึ้นมาใช้หวนอีตัดสินใจแบ่งกองกำลังส่วนหนึ่งทิ้งค่ายหลักที่หน้าเมืองอีอันเอาไว้แล้วนำทัพหลักเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงไปโจมตีเมืองเฟยซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของแคว้นเจ้าหวนอีคำนวณไว้ว่าหากเมืองเฟยถูกโจมตีอย่างหนักหลี่มู่ย่อมไม่อาจนิ่งดูดายต้องนำทัพออกจากกระดองเพื่อไปช่วยเมืองเฟยอย่างแน่นอนและเมื่อถึงตอนนั้นหวนอีก็จะอาศัยจังหวะที่ทัพเจ้าเคลื่อนที่ซุ่มโจมตีกลางทางเพื่อบดขยี้หลี่มู่ให้แหลกคามือเมื่อข่าวการบุกเมืองเฟยมาถึงค่ายทัพเจ้าเหล่าแม่ทัพในกองต่างร้อนรนเข้ามาคุกเข่าร้องขอให้หลี่มู่รีบยกทัพไปช่วยเมืองเฟยทันทีเพราะหากเมืองเฟยแตกทัพฉินจะสามารถตลบหลังเมืองอีอันได้แต่หลี่มู่กลับยิ้มมุมปากในตาของอู่การจวินทอประกายแห่งความตายออกมาเป็นครั้งแรกเขากล่าวกับเหล่าขุนพลด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่นว่าการยกทัพไปช่วยเมืองเฟยคือการเดินตามหมากที่ศัตรูวางไว้ทัพฉินแข็งแกร่งในการรบพุ่งหากเราเร่งรีบเดินทางไปช่วยเมืองย่อมตกอยู่ในวงล้อมการซุ่มโจมตีของหวนอีในตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่าจงโจมตีในสิ่งที่ศัตรูต้องเร่งรุดไปช่วยบัดนี้ทัพหลักของหวนอีออกไปตีเมืองเฟยค่ายหลักของทัพฉินย่อมว่างเปล่าและอ่อนแอนี่คือโอกาสสวรรค์ประทานนี่แหละครับท่านผู้ฟังคือความอัจฉริยะของหลี่มู่แทนที่จะวิ่งตามเกมของศัตรูเขากลับเลือกที่จะแทงสวนเข้าที่จุดตายของศัตรูโดยตรงหลี่มู่สั่งการรวบรวมทัพม้าเกราะเบาจากแดนเหนือที่ว่องไวที่สุดและผลหน้าไม้ที่แม่นยำที่สุดทิ้งกองกำลังส่วนน้อยไว้รักษาเมืองอีอันแล้วเคลื่อนทัพสายฟ้าแลบในยามวิกาลบุกทะลวงเข้าโจมตีค่ายหลักของทัพฉินที่เพิ่งถูกทิ้งไว้ด้วยกำลังพลที่เบาบางการโจมตีเป็นไปอย่างดุดันและไร้ความปราณีทหารเจ้าที่เก็บกดจากการถูกขังในมือมานานปลดปล่อยความแค้นทั้งหมดลงบนคมดาบค่ายหลักของทัพฉินถูกตีแตกกระจุยกระจายเสบียงกรังอาวุธยุทโธปกรณ์และป้อมปราการถูกเผาทำลายจนวอดวายทหารฉินที่อยู่โยงเฝ้าค่ายถูกสังหารแทบไม่เหลือหลอเมื่อเปลวเพลิงจากการเผาค่ายหลักลุกโชติช่วงสว่างไสวไปถึงเส้นขอบฟ้าหวนอีที่กำลังล้อมเมืองเฟ่ยอยู่ถึงกับใจหายวาบเขารู้ทันทีว่าตนเองได้พลาดท่าเสียทีให้กับสุนัขจิ้งจอกเท่าแห่งแคว้นเจ้าเข้าอย่างจังหวนอีไม่มีทางเลือกอื่นจำต้องสั่งถอนทัพจากเมืองเฟ่ยอย่างเร่งด่วนเพื่อกลับมาช่วยเหลือค่ายหลักและรักษาเสบียงกรังที่เหลืออยู่ทว่าสิ่งที่หวนอีไม่รู้ก็คือการกระทำทั้งหมดของเขาล้วนอยู่ในการคำนวณของหลี่มู่ทุกฝีก้าวหลี่มู่ไม่ได้หยุดพักหลังจากตีค่ายหลักของฉินแตกเขารู้ดีว่าหวนอีจะต้องรีบยกทัพกลับมาอย่างลุกลี้ลุกลนและเหนื่อยล้าหลี่มู่จึงสั่งให้กองทัพเจ้าเคลื่อนพลไปดักซุ่มรออยู่ตามแนวป่าและหุบเขาที่เป็นเส้นทางผ่านกลับค่ายของทัพฉินสร้างตะข่ายมฤตยูรอคอยให้พยัคฆ์ร้ายเดินเข้ามาติดกับและแล้วเมื่อกองทัพฉินของหวนอีที่กำลังเหนื่อยหอบจากการเร่งเดินทัพเดินทางมาถึงจุดซุ่มโจมตีเสียงกลองรบของแคว้นเจ้าก็ดังกระบนาดขึ้นราวกับฟ้าผ่ากลางแดดทหารม้าเซียงหนูฉบับแคว้นเจ้าที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมพุ่งทะยานออกจากแนวป่าดังฝูงหมาป่ากระหายเลือดพลหน้าไม้สาดหาฝนลูกศรลงมาดังหามมฤตยูกองทัพฉินที่ไร้ซึ่งขบวนทัพที่ตั้งมั่นถูกตีขนาบจากทุกทิศทุกทางการสู้รบที่สมรภูมิเฟ่ยครั้งนี้กลายเป็นการสังหารหมู่ที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ทหารฉินที่เคยเย่อหยิ่งและไร้พ่ายบัดนี้ถูกสับฟันจนล้มตายเกลื่อนกลาดเลือดนองแผ่นดินหวนอีแม่ทัพใหญ่ที่เคยสร้างผลงานเด็ดหัวทหารเจ้านับแสนบัดนี้ต้องขี่ม้าฝ่าวงล้อมหนีตายอย่างหัวซุกหัวสุนทิ้งไพร่พลนับแสนให้กลายเป็นผีเฝ้าสมรภูมิกองทัพฉินพ่ายแพ้อย่างย่อยยับที่สุดในรอบหลาย10 ปีข่าวชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของหลี่มู่ดังกระชอนไปทั่วทั้ง7 แคว้นชื่อของอู่การจวินหลี่มู่กลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนทหารฉินทุกคนแม้แต่จินซีฮ่องเต้ที่ประทับอยู่ในนครเสียนหยางเมื่อได้รับรายงานการพ่ายแพ้ถึงกับขว้างม้วนไม้ไผ่ทิ้งด้วยความกริ้วโกรธสุดขีด
มหาอำนาจฉินที่กำลังกลืนกินโลกต้องมาหยุดชะงักลงแทบเท้าของบุรุษเพียงผู้เดียวหลี่มู่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือโล่กำบังอันแข็งแกร่งที่สุดที่แคว้นฉินไม่อาจเจาะทะลวงผ่านไปได้ด้วยกำลังทหารในปีถัดมากองทัพฉินพยายามบุกแคว้นเจ้าอีกครั้งที่สมรภูมิฟานอูแต่ก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้อย่างราบคาบต่อหน้ากลยุทธ์อันแยบยลของหลี่มู่อีกเช่นเคยตราบใดที่ชายผู้นี้ยังคงยืนหยัดบัญชาการรบอยู่หน้ากำแพงเมืองความฝันในการรวบรวมแผ่นดินของจินซีฮ่องเต้ก็เป็นได้เพียงแค่ภาพลวงตาแต่ท่านผู้ฟังครับโศกนาฏกรรมของหน้าประวัติศาสตร์มักจะไม่ได้จบลงที่ความเก่งกาจในสมรภูมิเสมอไปเมื่อแคว้นฉินตระหนักได้ว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะหลี่มู่ได้ด้วยคมหอกและคมดาบพวกเขาจึงเริ่มหันไปพึ่งพาวิธีการที่น่ากลัวและสกปรกยิ่งกว่านั้นนั่นคือการใช้คมดาบที่มองไม่เห็นแทงเข้าที่กลางหลังของเทพเจ้าแห่งสงครามดาบที่ไม่ได้ถูกแกว่งไกวโดยศัตรูเบื้องหน้าแต่เป็นดาบที่มาจากความอิจฉาริษยาและความโง่เขลาในท้องพระโรงของตนเองพายุลูกใหม่ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าทัพฉินนับหมื่นกำลังก่อตัวขึ้นในเงามืดของราชสำนักเจ้าแล้วครับท่านผู้ฟังครับกลิ่นคาวเลือดจากสมรภูมิเฟ่ยและฟานอูยังไม่ทันจางหายความปราชัยอย่างย่อยยับของแคว้นฉินได้ส่งแรงกระเพื่อมอันมหาศาลไปทั่วทั้งแผ่นดินจงหยวนณนครเสียนหยางเมืองหลวงแห่งมหาอำนาจตะวันตกบรรยากาศภายในท้องพระโรงอันโอ้อากว้างขวางกลับอึมครึมและหนักอึ้งราวกับมีเมฆหมอกแห่งความตายปกคลุมอยู่จินซีฮ่องเต้หรือฉินอ๋องอิงเจิ้งผู้ซึ่งในยามนี้กำลังแผ่อำนาจบารมีหวังจะกลืนกินทั้ง6แคว้นให้เป็นหนึ่งเดียวกำลังประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรด้วยพระพักตร์ที่ทะมึงถึงและดุดันแววตาของพระองค์ที่เคยทอประกายแห่งความเชื่อมั่นบัดนี้กลับถูกเจือปนไปด้วยความกริ้วโกรธและความคับแค้นใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอิงเจิ้งทอดพระเนตรมองลงไปยังเหล่าขุนนางและแม่ทัพในกองที่หมอบกราบอยู่เบื้องล่างไม่มีผู้ใดกล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นสบพระเนตรหรือแม้แต่จะส่งเสียงหายใจให้ดังเกินควรข่าวการสูญเสียไพร่พลนับแสนนายและการพ่ายแพ้ของแม่ทัพใหญ่อย่างหวนอีไม่ใช่แค่การสูญเสียทางยุทธวิธีแต่มันคือการตบหน้าแคว้นฉินอย่างฉาดใหญ่กลางสี่แยกแห่งประวัติศาสตร์เป็นการประกาศให้โลกรับรู้ว่ากองทัพชุดเกราะดำที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นพายุหมุนมฤตยูไร้พ่ายนั้นสามารถถูกหยุดยั้งและบดขยี้ได้หากผู้ที่ยืนขวางทางอยู่นั้นมีนามว่าหลี่มู่หลี่มู่หลี่มู่ข้าได้ยินแต่ชื่อของชายผู้นี้เสียงทุ้มต่ำและทรงอำนาจของอิงเจิ้งดังก้องสะท้อนไปทั่วท้องพระโรงแคว้นเจ้าที่อ่อนแอและใกล้จะแตกสลายกลับสามารถหยักยืนอยู่ได้ด้วยเสาหลักเพียงต้นเดียวแคว้นฉินของข้ามีทหารกล้านับล้านมีเสบียงกรังดังภูเขามีอาวุธที่คมกริบที่สุดในแผ่นดินแต่กลับไม่อาจก้าวข้ามกำแพงมนุษย์ผู้นี้ไปได้เชียวหรือไม่มีเสียงตอบรับจากเหล่าขุนนางมีเพียงความเงียบงันที่น่าอึดอัดอิงเจิ้งทรงทราบดีว่าการใช้กำลังทหารเข้าหักหานด้วยความมุทะลุอย่างที่หวนอีทำนั้นไม่ใช่คำตอบอีกต่อไปหลี่มู่ไม่ใช่แม่ทัพที่ใช้แต่พละกำลังแต่เขาคือปรมาจารย์แห่งศิลปะการตั้งรับเป็นดั่งผาหินที่ยิ่งคลื่นทะเลถาโถมเข้าใส่รุนแรงเท่าใดคลื่นนั้นก็จะยิ่งแตกกระจายสลายไปเองเท่านั้นหากแคว้นฉินต้องการจะล้มหลี่มู่พวกเขาต้องการปัญญาชนที่เหนือกว่าปัญญาชนที่มองเห็นกระดานหมากรุกทั้งแผ่นดินไม่ใช่แค่สมรภูมิรบตรงหน้าและในแคว้นฉินเวลานั้นมีเพียงบุรุษผู้เดียวที่คู่ควรจะก้าวขึ้นสู่เวทีประลองปัญญากับเทพเจ้าแห่งสงครามแดนอุดรบุรุษผู้เป็นดั่งสายน้ำที่นิ่งลึกทว่าซ่อนเกลียวคลื่นมฤตยูเอาไว้เบื้องล่างนามของเขาคือหวังเจียนหรือที่ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะคุ้นเคยในตำราพงศาวดารแต้จิ๋วว่ายอดขุนพลอ่องเจี้ยนอิงเจิ้งมีรับสั่งเรียกตัวหวังเจียนเข้าเฝ้าเป็นการด่วนหวังเจียนในยามนั้นมิใช่ชายหนุ่มเลือดร้อนที่กระหายสงคราม
เขาเป็นแม่ทัพใหญ่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนร่างกายอาจจะไม่ได้กำยำล่ำสันดังเช่นขุนพลแนวหน้าแต่ดวงตาของเขากลับฉายแววแห่งความลึกล้ำและเยือกเย็นเมื่อหวังเจียนก้าวเข้ามาในท้องพระโรงเขาประสานมือคารวะอิงเจิ้งด้วยท่วงท่าที่สงบและมั่นคงไม่มีความหวาดหวั่นใดๆต่อบรรยากาศอันตึงเครียดรอบกายท่านแม่ทัพหวังอิงเจิ้งตรัสด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงเล็กน้อยแต่ยังคงแฝงความคาดหวังอันหนักอึ้งสถานการณ์ที่แคว้นเจ้าท่านคงทราบอยู่แล้วหลี่มู่กลายเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ที่สุดในการรวบรวมแผ่นดินของข้าต้องการให้ท่านนำทัพไปกวาดล้างมันให้สิ้นซากท่านต้องการกำลังพลเท่าใดเสบียงกรังมากน้อยแค่ไหนจงเอ่ยมาเถิดแคว้นฉินพร้อมจะทุ่มเททุกสิ่งเพื่อชัยชนะในศึกครั้งนี้หวังเจียนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งเขากำลังประเมินสถานการณ์ในหัวอย่างรวดเร็วก่อนจะกราบทูลด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่นว่าฝ่าบาทการศึกกับหลี่มู่หาใช่การศึกที่สามารถเอาชนะได้ด้วยจำนวนไพร่พลหรือความคมของสัตราวุธเพียงอย่างเดียวไม่หลี่มู่เป็นดั่งจิ้งจอกเท่าที่เจนจบในชัยภูมิรู้จักใช้ความได้เปรียบของการตั้งรับอย่างถึงที่สุดหากเราส่งทัพใหญ่ไปหักโหมบุกตีก็จะเข้าอีรอบเดิมดังเช่นแม่ทัพหวนอีกระหม่อมขอรับบัญชาเป็นแม่ทัพใหญ่ในศึกครั้งนี้ทว่ากระหม่อมขอพระราชทานอำนาจสิทธิ์ขาดในการเดินทัพและขอเวลาที่จะเล่นเกมยาวกับหลี่มู่โดยไม่มีการเร่งรัดจากราชสำนักเด็ดขาดอิงเจิ้งทรงนิ่งอึ้งพระองค์เป็นกษัตริย์ที่โปรดปรานความเด็ดขาดและรวดเร็วแต่เมื่อเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่หลี่มู่ได้สร้างบาดแผลชะกันให้กับกองทัพฉินอิงเจิ้งจำต้องกลืนความใจร้อนลงไปพระองค์พยักหน้ารับคำขอของหวังเจียนมอบตราพยัคฆ์บัญชาการทัพและอำนาจเบ็ดเสร็จให้กับแม่ทัพเท่าตะเก๋าเกมผู้นี้ในปีที่229ก่อนคริสตกาลพายุหมุนลูกใหม่แห่งแคว้นฉินได้เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งหวังเจียนนำทัพใหญ่เกราะดำนับแสนนายเคลื่อนทัพฝุ่นตลบท้องฟ้ามุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกเสียงฝีเท้าของทหารฉินดังกึกเก็ดก้องปัตตภีธงรบสีดำทะมึนโบกสะบัดไปตามสายลมหนาวเป้าหมายของพวกเขาคือจิ่งสิงด่านเจ้งเหงอซึ่งเป็นช่องเขาแคบๆที่เปรียบเสมือนลำคอหอยของแคว้นเจ้าหากฉินสามารถตีทะลวงด่านนี้ไปได้ทางสู่เมืองหลวงหานตันก็จะเปิดโล่งราบเป็นหน้ากลองทั้งฝั่งของแคว้นเจ้าเมื่อข่าวการมาเยือนของหวังเจียนไปถึงหูของเจ้าอ๋องเฉียนกษัตริย์องค์ปัจจุบันของแคว้นเจ้าราชสำนักหานตันก็ตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้งเจ้าอ๋องเฉียนรีบสั่งการให้หลี่มู่ซึ่งในขณะนั้นบัญชาการรบอยู่ที่ชายแดนนำกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดของแคว้นเจ้าลงมาตั้งรับที่จิ่งสิงทันทีซื่อหม่าซั่งแม่ทัพรองผู้ห้าวหาญถูกส่งมาเป็นมือขวาของหลี่มู่ในการศึกชี้ชะตาแผ่นดินครั้งนี้ท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงภาพสมรภูมิที่จิ่งสิงดูสิครับมันคือชัยภูมิที่หุบเขาสลับซับซ้อนหน้าผาสูงชันตั้งตระหง่านราวกับกำแพงยักษ์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นหลี่มู่ได้ใช้เวลาเตรียมการล่วงหน้าอย่างรัดกุมเขาสั่งให้ทหารสร้างป้อมค่ายบนที่สูงขุดคูสนามเพาะวางกำลังพลธนูและหน้าไม้ซุ่มซ่อนอยู่ตามซอกหลืบของภูเขาปิดกั้นเส้นทางเดินทัพทุกสายอย่างแน่นหนาหลี่มู่เปลี่ยนช่องเขาจิ่งสิงให้กลายเป็นปากกระบอกปืนใหญ่ที่พร้อมจะกลืนกินทัพฉินให้แหลกเป็นจุ่นเมื่อกองทัพของหวังเจียนเดินทางมาถึงบริเวณชานสมรภูมิหวังเจียนสั่งให้กองทัพหยุดพักและตั้งค่ายรบเขาไม่ได้สั่งบุกในทันทีเหมือนแม่ทัพคนอื่นๆหวังเจียนควบม้าขึ้นไปบนเนินเขาที่อยู่ห่างออกไปเพื่อสังเกตการค่ายทัพของหลี่มู่ด้วยตาตนเองสายลมหนาวพัดโชยมาปะทะใบหน้าของแม่ทัพเฒ่าหวังเจี้ยนรีตามองดูแนวป้องกันของแคว้นเจ้าที่สลับซับซ้อนและไร้สิ้นช่องโหว่เขามองเห็นธงรบของหลี่มู่ที่โบกสะบัดอยู่บนหอคอยบัญชาการสูงสุดในวินาทีนั้นเองสายตาของยอดขุนพลทั้งสองได้ประสานกันข้ามสมรภูมิที่ห่างไกลแม้จะมองไม่เห็นใบหน้าของกันและกันอย่างชัดเจนแต่ทั้งคู่ต่างรับรู้ได้ถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่รุนแรงและเยือกเย็นของอีกฝ่ายมันคือการพานพบกันของสองปัญญาชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคจ้านกัวหวังเจี้ยนผู้เป็นดั่งพายุที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งและหลี่มู่
ผู้เป็นดั่งขุนเขาที่ไม่มีพายุใดสามารถสั่นคลอนได้ สมก็เป็นหลี่มู่หวังเจี้ยนพึมพำกับตัวเองรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากค่ายกลแน่นหนาดุจกระดองเต่าเหล็กไร้ซึ่งช่องว่างให้แทรกซึมหากข้าสั่งทหารบุกเข้าตีค่ายนี้ตรงๆคงไม่ต่างอะไรกับการส่งเนื้อเข้าปากเสือทหารฉินนับหมื่นนับแสนคงต้องทิ้งชีวิตไว้ที่ช่องเขาจิ่งสิงแห่งนี้หวังเจี้ยนหันม้ากลับและลงคำสั่งที่ทำให้ทหารฉินทุกคนต้องประหลาดใจเขาไม่ได้สั่งให้เตรียมตัวบุกโจมตีแต่กลับสั่งให้ทหารขุดสนามเพาะและสร้างป้อมค่ายให้แข็งแกร่งที่สุดในระดับเดียวกับค่ายของหลี่มู่หวังเจี้ยนสั่งให้ทหารฉินเตรียมเสบียงให้พร้อมและประกาศกฎเหล็กว่าผู้ใดละทิ้งค่ายออกไปท้าทายศัตรูหรือเปิดฉากโจมตีก่อนโดยที่ข้าไม่ได้สั่งโทษของมันคือตัดหัวเสียบประจานใช่แล้วครับท่านผู้ฟังหวังเจี้ยนกำลังใช้หอกของหลี่มู่แทงหลี่มู่เองเขาเลือกที่จะใช้กลยุทธ์การตั้งรับเพื่อเผชิญหน้ากับการตั้งรับหวังเจี้ยนรู้ดีว่าหลี่มู่ต้องการให้ทัพฉินบุกเข้ามาเพื่อจะใช้ความได้เปรียบทางชัยภูมิบทขยี้ดังนั้นหวังเจี้ยนจึงปฏิเสธที่จะเล่นตามเกมของหลี่มู่เขาเปลี่ยนสมรภูมิรบให้กลายเป็นการประกวดความอดทนใครที่ใจร้อนขยับตัวก่อนผู้นั้นคือผู้พ่ายแพ้วันเวลาผ่านไปจากสัปดาห์เป็นเดือนฤดูใบไม้ร่วงผ่านเข้าสู่ฤดูหนาวอันโหดร้ายหิมะแรกเริ่มโปรยปลายลงมาปกคลุมช่องเขาจิ่งสิงกองทัพนับแสนของทั้งสองแคว้นตั้งประจันหน้ากันอยู่อย่างนั้นโดยไม่มีการปะทะกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวมันเป็นความเงียบสงบที่น่าขนลุกทหารทั้งสองฝ่ายต่างทำหน้าที่รักษาค่ายของตนเองมีเพียงสายตาที่จ้องเขม็งข้ามฟากไปราวกับจะกินเลือดกินเนื้อหลี่มู่พยายามใช้กลยุทธ์เดิมที่เคยใช้กับหวนอีเขาส่งทหารออกไปด่าทอหน้าค่ายฉินส่งของขวัญเป็นชุดสตรีไปให้หวังเจียนเพื่อหยามเกียรติพยายามยั่วโมโหให้แม่ทัพฉินโกรธจนขาดสติทว่าหวังเจียนกลับรับของขวัญเหล่านั้นมาด้วยรอยยิ้มเขาสวมชุดสตรีที่หลี่มู่ส่งมาให้ดูต่อหน้าทหารของตนเองแล้วหัวเราะอย่างอารมณ์ดีราวกับกำลังบอกหลี่มู่ว่าลูกไม้ตื้นๆแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกการสู้รบทางจิตวิทยาดำเนินไปอย่างดุเดือดตึงเครียดหวังเจียนรู้ดีว่ากองทัพฉินมีเสบียงกลางสนับสนุนจากดินแดนอันกว้างใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ในขณะที่แคว้นเจ้าที่บอบช้ำจากสงครามมายาวนานและยังต้องเผชิญกับภัยแล้งในหลายพื้นที่สายป่านเรื่องเสบียงอาหารย่อมสั้นกว่าแคว้นฉินอย่างแน่นอนยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แรงกดดันก็จะยิ่งตกไปอยู่ที่ฝั่งแคว้นเจ้ามากขึ้นเท่านั้นและแล้วในคืนราตรีหนึ่งที่หิมะตกหนักหวังเจียนนั่งอยู่หน้าเตาผิงในกระโจมบัญชาการเขากางแผนที่ของแคว้นเจ้าออกดูอีกครั้งสายตาของเขาไม่ได้จับจ้องอยู่ที่สมรภูมิจิ่งสิงแต่อยู่ที่เมืองหลวงหานตันปราการที่แข็งแกร่งที่สุดไม่อาจพังทลายลงได้จากภายนอกหวังเจียนพึมพำดวงตาของแม่ทัพเฒ่าทอประกายลึกล้ำราวกับห้วงมหาสมุทรไร้ก้นบึ้งหลี่มู่เอ๋ยเจ้าสร้างกำแพงเหล็กกล้าปกป้องแคว้นเจ้าได้อย่างไร้ที่ติแต่เจ้าลืมไปหรือไม่ว่าแผ่นหลังของเจ้านั้นเปิดกว้างให้กับคมดาบที่น่ากลัวที่สุดคมดาบแห่งความอิจฉาริษยาและกังฉินในราชสำนักของเจ้าเองหวังเจียนตระหนักได้ในวินาทีนั้นว่าตราบใดที่หลี่มู่ยังกุมอำนาจทหารกองทัพฉินไม่มีทางเจาะผ่านจิงสิงไปได้อย่างเด็ดขาดการจะเอาชนะหลี่มู่ไม่ใช่การฆ่าเขาบนสมรภูมิรบแต่คือการลบเขาออกจากสมรภูมิหวังเจียนหยิบผู้กันขึ้นมาจุ่มหมึกที่ดำคลับดั่งท้องฟ้ายามวิกาลและเริ่มเขียนม้วนไม้ไผ่ลับสุดยอดเพื่อส่งตรงถึงมือจินซีฮ่องเต้ที่เมืองเสียนหยางเนื้อความในจดหมายไม่ได้ร้องขอไพร่ผลเพิ่มไม่ได้ร้องขออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ร้ายแรงกว่าเดิมทว่าสิ่งที่แม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นฉินร้องขอกลับเป็นสิ่งที่มีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงยิ่งกว่าหอกดาบใดๆข้าแต่มหาราชการศึกที่จิงสิงไม่อาจชี้ขาดได้ด้วยกำลังทหาร
หลี่มู่ตั้งมั่นดังขุนเขาไพร่พลของเราหากบุกตะลุยย่อมสูญเสียเปล่าประโยชน์กระหม่อมขอพระราชทานทองคำจำนวนมหาศาลให้มากพอที่จะซื้อภูเขาทั้งลูกเพื่อนำไปเป็นอาวุธชิ้นใหม่กระหม่อมจะส่งสายลับลอบเข้าไปในหานตันและใช้ทองคำเหล่านี้ฟาดหัวเหล่ากังฉินที่ใกล้ชิดเจ้าอ๋องดาบที่จะปลิดชีพหลี่มู่หาใช่ดาบของทหารฉินไม่แต่จะเป็นดาบที่ถูกสั่งการโดยนายเหนือหัวของมันเองท่านผู้ฟังครับศึกชี้ชะตาระหว่างสองยอดขุนพลบัดนี้ได้ก้าวข้ามขอบเขตของการสู้รบด้วยสายเลือดและคมหอกบนสมรภูมิที่ราบสูงไปสู่การสู้รบในเงามืดการสู้รบที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายและความสกปรกโสมมของการเมืองในราชสำนักหวังเจียนผู้เป็นดั่งปรมาจารย์หมากรุกได้เปลี่ยนวิธีการเดินหมากเขาถอนกำลังจากการโจมตีซึ่งหน้าและหันไปใช้มีดสั้นอาบยาพิษแทงเข้าที่จุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดของแคว้นเจ้านั่นก็คือหูที่เบาหวิวของเจ้าอ๋องเฉียนเมื่อมวลไม้ไผ่ลับฉบับนั้นถูกส่งไปถึงเสียนหยางอิงเจิ้งทรงอ่านด้วยความตื่นเต้นและเข้าใจในเจตนารมณ์ของหวังเจียนอย่างถ่องแท้พระองค์ทรงสั่งเปิดท้องพระคลังทันทีและผู้ที่เข้ามารับไม้ต่อในการเนรมิตแผนการนี้ให้เป็นจริงก็คือหลี่ซือกุนซือไร้เงาผู้อยู่เบื้องหลังยุทธศาสตร์รวบรวมแผ่นดินหลี่ซือทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสร้างนำทองคำบริสุทธิ์จำนวนมหาศาลบรรจุลงหีบซ่อนเร้นไว้ในขบวนรถเสบียงและจัดเตรียมกองกำลังสายลับฝีมือฉกาจที่เขาบ่มเพาะไว้ลักลอบส่งตรงไปยังค่ายทัพของหวังเจียนนี่คือการประสานกำลังที่น่ากลัวที่สุดครับเมื่อแม่ทัพที่เก่งที่สุดอย่างหวังเจียนเป็นผู้ชี้เป้าและกุนซือที่เจ้าเล่ห์ที่สุดอย่างหลี่ซือเป็นผู้จัดเตรียมอาวุธและสายลับพายุแห่งการนองเลือดบนสมรภูมิกำลังจะหยุดพักลงชั่วคราวพายุแห่งการนองเลือดบนสมรภูมิกำลังจะหยุดพักลงชั่วคราวแต่พายุอีกลูกหนึ่งที่ดำมืดและวิปริตยิ่งกว่ากำลังจะถูกพัดกระหน่ำใส่เมืองหลวงห่านตันเป้าหมายของขีปนาวุธทองคำนี้มิใช่พุ่งเป้าไปที่แม่ทัพหลี่มู่โดยตรงหากแต่กำลังพุ่งตรงไปยังบุคคลผู้หนึ่งบุคคลที่เปรียบเสมือนปลวกมอดที่กำลังกัดกินรากฐานของแคว้นเจ้าจากภายในบุคคลผู้เป็นเจ้าของเสียงกระซิบที่สามารถบงการกษัตริย์ได้อย่างเบ็ดเสร็จบุคคลผู้ที่จะกลายเป็นหอกข้างแคร่ที่ปลิดชีพเทพเจ้าแห่งสงครามด้วยสองมือของตนเองโปรดเตรียมตัวพบกับความเน่าเฟะของการเมืองราชสำนักและการปรากฏตัวของอัครมหาเสนาบดีกังฉินที่เฉาโฉที่สุดในยุคเลียดก๊กกัวไข่ในพาร์ทต่อไปครับ ท่านผู้ฟังครับในขณะที่ลมหนาวพัดกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งที่สมรภูมิช่องเขาติ่งสิงทหารนับแสนของแคว้นเจ้ากำลังยืนหยัดท้าทายความตายสละเลือกเนื้อและหยาดเหงื่อเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดทว่าลึกลงไปทางใต้ณนครหลวงหานตันศูนย์กลางแห่งอำนาจของแคว้นเจ้าบรรยากาศกลับแตกต่างออกไปราวกับอยู่คนละโลกหลังกำแพงวังอันโอ้อาและจวนขุนนางที่วิจิตรการตากลิ่นสุราชั้นเลิศและเครื่องหอมราคาแพงลอยอบอวลเสียงดนตรีบรรเลงขับกล่อมสตรีแน่งน้อยที่กำลังร่ายรำพวกเขาหลงระเริงอยู่ในภาพลวงตาแห่งความสงบสุขโดยหารู้ไม่ว่าประการเหล็กกล้าที่ปกป้องพวกเขาอยู่เบื้องหน้ากำลังจะถูกทำลายลงไม่ใช่ด้วยหอกดาบของศัตรูแต่ด้วยมีดสั้นอาบยาพิษที่ถูกซ่อนไว้ใต้แขนเสื้อของคนกันเองในราชสำนักของเจ้าอ๋องเฉียนกษัตริย์ผู้เยาว์วัยและหูเบามีบุรุษผู้หนึ่งที่เรืองอำนาจสูงสุดเหนือขุนนางทั้งปวงเขาไม่ใช่ขุนพลที่เคยออกรบไม่ใช่ปราชญ์ผู้เปลืองปราดในหลักการปกครองทว่าเขาคืออัจฉริยะในด้านการประจบสอพลอการจับจุดอ่อนของมนุษย์และการทำลายล้างผู้ที่ขวางทางอำนาจของตนนามของเขาคือกัวไข่หรือที่ท่านผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยในหน้าพงศาวดารฉบับแต้จิ๋วว่ากวกไข่กัวไข่ผู้นี้ไม่ใช่ขุนนางกังฉินหน้าใหม่แต่อย่างใด
หากเราย้อนกลับไปในอดีตเขาคือผู้ที่เคยฝากรอยแผลเป็นอันใหญ่หลวงให้กับแคว้นเจ้ามาแล้วครั้งหนึ่งเขาคือผู้ที่ใช้อุบายสกปรกใส่ร้ายป้ายสีเหรียญพัวหรือยอดขุนพลเลียมปอจนต้องระเหตุหนีออกจากแคว้นเจ้ากัวไคใช้วิธีติดสินบนทูตที่ไปดูตัวเหรียญพัวให้กลับมารายงานเจ้าอ๋องว่าเหรียญพัวแม้วัยชราแต่ยังกินข้าวจุทว่านั่งคุยกันไม่ทันไรก็ต้องขอตัวไปถ่ายหนักถึง3 ครั้งทำให้เจ้าอ๋องหลงเชื่อว่าเหรียญพัวแก่ชราจนไร้ประโยชน์แคว้นเจ้าในยามนั้นจึงต้องสูญเสียยอดขุนพลระดับตำนานไปอย่างน่าเสียดายที่สุดและบัดนี้เมื่อถึงคราวของหลี่มู่กัวไคก็กำลังจ้องมองเทพเจ้าแห่งสงครามองค์ใหม่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความริษยาและความหวาดระแวงไม่ต่างจากงูพิษที่จ้องมองพญาอินทรีที่กำลังสยายปีกเหนือผืนฟ้าในราตรีที่เดือนมืดสนิทณจวนอัครมหาเสนาบดีกัวไคอันใหญ่โตมโหฬารมีแขกผู้มาเยือนกลุ่มหนึ่งลักลอบเข้ามาทางประตูหลังพวกเขาแต่งกายด้วยชุดพ่อค้าธรรมดาทว่าท่วงท่าการก้าวเดินกลับแฝงไว้ด้วยความหนักแน่นและระแวดระวังผู้นำของคนกลุ่มนี้คือยอดสายลับที่หวังเจียนส่งตรงมาจากค่ายทัพฉินเมื่อพวกเขาถูกนำตัวเข้าไปในห้องหนังสือลับของกัวไคหีบไม้เนื้อแข็งใบใหญ่หลายใบก็ถูกวางลงบนพื้นอย่างเงียบเชียบใต้เท้ากัวไคผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นเจ้าสายลับฉินประสานมือคารวะพร้อมกับแย้มยิ้มที่มุมปากผู้บัญชาการหวังเจียนฝากความเคารพมาถึงท่านและได้ฝากของกำนันเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีสิ้นคำกล่าวหีบไม้ทั้งหลายก็ถูกเปิดออกแสงสีทองอร่ามสาดส่องกระทบดวงตาของกัวไคจนแทบจะพร่ามัวท่ามกลางแสงเทียนที่สลัวทองคำแท่งบริสุทธิ์นับหมื่นตำลึงอัญมณีล้ำค่าเครื่องหยกสลักสลาวอย่างวิจิตรถูกอัดแน่นอยู่เต็มหีบทุกใบกัวไคกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากมือที่ยื่นออกไปสัมผัสก้อนทองคำนั้นสั่นเทาด้วยความโลภที่พุ่งทะยานขึ้นจนถึงขีดสุดทองคำเหล่านี้มากพอที่จะซื้อเมืองได้ทั้งเมืองมากพอที่จะทำให้เขาเสวยสุขไปได้อีก10 ชาติแม่ทัพหวังเจียนช่างเกรงใจกันเกินไปแล้วกัวไคพยายามรักษาน้ำเสียงให้นิ่งแต่แววตาของเขากลับไม่อาจละไปจากประกายแสงของทองคำได้เลยของกำนันล้ำค่าเพียงนี้ย่อมต้องแลกมาด้วยภารกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่ทราบว่าแม่ทัพหวังเจียนต้องการสิ่งใดจากข้าเป็นการตอบแทนสายลับฉินขยับเข้าไปใกล้กัวไคลดเสียงลงจนเป็นเสียงกระซิบที่เยือกเย็นดังสายลมพัดผ่านสุสานใต้เท้ากัวท่านเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดในราชสำนักแต่ท่านลองพิจารณาดูเถิดบัดนี้หลี่มู่คุมกองทัพนับแสนอยู่ที่จิงสิงทหารทั้งแผ่นดินต่างเทิดทูนเขาดั่งเทพเจ้าหากหลี่มู่สามารถต้านทานทัพฉินได้สำเร็จความดีความชอบของเขาจะสูงส่งทัพเทียมฟ้าเมื่อถึงเวลานั้นท่านคิดว่าหลี่มู่จะยังเห็นท่านอยู่ในสายตาอีกหรือดาบที่คมกริบที่สุดหากไม่ถูกกุมไว้ในมือของท่านสักวันหนึ่งมันย่อมต้องตวัดกลับมาบั่นคอท่านเองแม่ทัพหวังเจียนเพียงต้องการให้ท่านช่วยถอดดาบเล่มนี้ออกจากสมรภูมิเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและเพื่อผลประโยชน์อันมหาศาลที่เราทั้งสองฝ่ายจะได้รับร่วมกันถ้อยคำของสายลับฉินแทงทะลุเข้าไปในจุดอ่อนที่ลึกที่สุดในจิตใจของกัวไคนั่นคือความหวาดระแวงและความหวงแหนในอำนาจกัวไคเริ่มจินตนาการภาพหลี่มู่สวมชุดเกราะทองคำเดินทัพกลับเข้าเมืองหลวงท่ามกลางเสียงโห่ร้องสรรเสริญของประชาชนในขณะที่ตัวเขาเองต้องถูกลดความสำคัญลงหรือเลวร้ายที่สุดอาจถูกหลี่มู่ที่เกลียดชังกังฉินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสั่งประหารชีวิตเพื่อเส้นไหว้ความยุติธรรมความรักชาติความห่วงใยในชะตากรรมของแผ่นดินเกิดถูกความโลภและความเห็นแก่ตัวกลืนกินไปจนหมดสิ้นกัวไคพยักหน้ารับข้อเสนอด้วยรอยยิ้มที่วิปริตแผนการอันชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์แคว้นเจ้าได้ถูกตกลงกันในห้องลับแห่งนี้ท่ามกลางแสงสะท้อนของทองคำอาบยาพิษวันรุ่งขึ้นณท้องพระโรงอันวิจิตรเจ้าอ๋องเชียนประทับอยู่บนบัลลังก์ด้วยพระพักตร์ที่อิดโรยและเต็มไปด้วยความวิตกกังวล
ข่าวการเผชิญหน้าที่ช่องเขาจิ่งสิงที่ยืดเยื้อยาวนานทำให้พระองค์กินไม่ได้นอนไม่หลับกลัวใครก้าวออกมาเบื้องหน้าสวมบทบาทขุนนางผู้ภักดีที่กำลังทุกข์ร้อนใจอย่างแสนสาหัสเขาคุกเข่าลงและโขกศีรษะกับพื้นจนเกิดเสียงดังฟาบาทกระหม่อมมีเรื่องคอขาดบาดตายที่ไม่อาจปกปิดไว้ได้อีกต่อไปกลัวใครกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือบีบน้ำตาให้ร่วงหล่นลงมากระหม่อมได้รับรายงานลับสุดยอดจากสายสืบที่แฝงตัวอยู่ในค่ายทัพจิ่งสิงหลี่มู่บัดนี้ไม่ได้สู้รบกับหวังเจียนแล้วพะยะค่ะทว่าเขากำลังลอบเจรจาตกลงเงื่อนไขสวามิภักดิ์กับทัพฉินเจ้าอ๋องเชียนเบิกพระเนตรกว้างด้วยความตกตะลึงเจ้าว่าอย่างไรนะหลี่มู่อู่การจวินของข้ากำลังจะทรยศข้าอย่างนั้นหรือเป็นไปไม่ได้เขาเพิ่งบทขยี้ทัพฉินที่สมรภูมิฟานอูเมื่อหมาดๆฟาบาทโปรดไตร่ตรองให้จงหนักเถิดพะยะค่ะกลัวใครเริ่มร่ายมนต์ดำแห่งการใส่ร้ายเหตุใดหลี่มู่จึงตั้งค่ายเผชิญหน้ากับหวังเจียนอยู่นานนับเดือนโดยไม่มีการปะทะนั่นก็เพื่อซื้อเวลาในการต่อรองผลประโยชน์หวังเจียนได้เสนอแผ่นดินทางเหนือให้หลี่มู่ตั้งตนเป็นอ๋องเพื่อแลกกับการเปิดด่านจิงสิงให้ทัพฉินเข้าสู่หานตันหากฟาบาทยังทรงมิ่งเฉยปล่อยให้หลี่มู่กุมทหารนับแสนไว้ในมืออีกไม่นานธงรบที่โบกสะบัดอยู่เหนือหน้ากำแพงเมืองหานตันจะไม่ใช่ธงของแคว้นเจ้าแต่จะเป็นธงของหลี่มู่และแคว้นฉินกษัตริย์ผู้โง่เขลาเมื่อถูกความกลัวเข้าครอบงำสติปัญญาย่อมมืดบอดเจ้าอ๋องเชียนลืมไปเสียสนิทว่าหลี่มู่คือผู้ที่กอบกู้แผ่นดินมานับครั้งไม่ถ้วนลืมไปว่าหลี่มู่คือโล่กำบังใบเดียวที่เหลืออยู่ความหวาดระแวงว่าตนเองจะสูญเสียบัลลังก์ทำให้พระองค์ตัดสินใจกระทำในสิ่งที่โง่เขลาที่สุดในชีวิตราชองค์การสายฟ้าแลบถูกร่างขึ้นทันทีเจ้าอ๋องมีรับสั่งปลดหลี่มู่และซือหมาซั่งออกจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่และแต่งตั้งเจ้าชงขุนนางสายเลือดราชวงศ์ที่ไร้ความสามารถในการรบและเหยียนจุ้ยขึ้นเป็นแม่ทัพแทนพร้อมกับรับสั่งให้จับตัวหลี่มู่กลับมาไต่สวนความผิดฐานกบฏที่เมืองหลวงเมื่อราชองค์การอันอยุติธรรมเดินทางฝ่าลมหนาวมาถึงค่ายทหารที่ช่องเขาจิ่งสิงทันทีที่ราชทูตอ่านราชองค์การจบความเงียบงันอันน่าขนลุกก็ปกคลุมไปทั่วทั้งกระโจมบัญชาการแม่ทัพในกองต่างกำหมัดแน่นด้วยความโกรธแค้นบางคนถึงกับชักดาบออกมาครึ่งฝักเตรียมจะบั่นคอราชทูตที่นำคำสั่งอัปยศนี้มาส่งหลี่มู่ยืนนิ่งงันแววตาของเขาที่เคยมั่นคงดั่งขุนเขาบัดนี้สั่นไหวและเต็มไปด้วยความปวดร้าวยังหาที่สุดไม่ได้เขาไม่ได้เสียใจที่จะสูญเสียอำนาจแต่เขาเสียใจที่แผ่นดินเจ้าที่เขารักและปกป้องด้วยชีวิตกำลังจะถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของกษัตริย์ผู้โง่เขลาและกังฉินผู้หิวโหยหลี่มู่ทอดสายตามองออกไปนอกกระโจมมองดูทหารนับแสนที่ฝากชีวิตไว้กับเขามองดูแนวกำแพงค่ายที่เขาสร้างขึ้นด้วยเลือดและน้ำตาหากเขาถอยทัพหรือยอมส่งมอบอำนาจให้เจ้าชงกองทัพฉินของหวังเจียนจะบุกทะลวงเข้ามาบดขยี้แคว้นเจ้าให้แหลกเป็นผุยผงภายในไม่กี่วันท่ามกลางความตึงเครียดหลี่มู่หลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกและเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งแววตาของเขากลับมาเยือกเย็นและเด็ดขาดดังเช่นเทพเจ้าแห่งสงครามองค์เดิมหลี่มู่ประกาศประโยคอันลือลั่นที่จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาลขุนพลไม่อยู่นอกด่านคุมกองทัพราชองค์การของกษัตริย์มีสิทธิ์ที่จะไม่รับฟังการศึกกำลังเข้าสู่ช่วงชี้ชะตาข้าไม่อาจทอดทิ้งไพร่พลและแผ่นดินเพื่อกลับไปรับโทษที่ข้าไม่ได้ก่อข้าขอปฏิเสธราชองค์การฉบับนี้การแข่งข้อของหลี่มู่เป็นสิ่งที่กัวไคและเจ้าชงได้คาดการเอาไว้แล้วล่วงหน้าพวกเขารู้ดีว่าแม่ทัพผู้หญิงทะนงอย่างหลี่มู่ไม่มีทางยอมก้มหัวให้กับความอายุติธรรมอย่างแน่นอนและนี่คือข้ออ้างชั้นดีที่จะเปลี่ยนข้อหาต้องสงสัยว่ากบฏให้กลายเป็นกบฏโดยสมบูรณ์เจ้าชงและเหยียนจุ้ย
ซึ่งเดินทางมาพร้อมกับทหารองครักษ์ส่วนตัวนับพันนายได้วางแผนการอันเหี้ยมโหดเอาไว้แล้ว พวกเขาไม่ได้นำกองทัพมาปะทะกับหลี่มู่ซึ่งหน้าเพราะรู้ดีว่าไม่มีทางสู้กองทัพอุดรของหลี่มู่ได้แต่พวกเขาเลือกใช้วิธีที่ขี้ขลาดและสกปรกที่สุดนั่นคือการลอบสังหารไม่กี่วันหลังจากนั้นเจ้าชงได้ส่งหนังสือเชิญหลี่มู่มาพบที่กระโจมของตนอ้างว่าต้องการเจรจาหาทางออกร่วมกันเพื่อไม่ให้กองทัพต้องแตกแยกหลี่มู่ผู้ซึ่งมีจิตใจห้าวหาญและเปิดเผยแม้จะรู้ว่าอาจมีอันตรายแต่เขาไม่อยากให้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นในขณะที่ทัพฉินตั้งประจันหน้าอยู่จึงตัดสินใจพาองครักษ์ไปเพียงไม่กี่นายเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจทว่าทันทีที่หลี่มู่ก้าวเท้าเข้าไปในกระโจมของเจ้าชงสิ่งที่รอเขาอยู่กลับไม่ใช่โต๊ะเจรจาแต่เป็นมือสังหารนับร้อยที่ซุ่มซ่อนอยู่หลังม่านดาบและหอกพุ่งทะยานเข้าใส่หลี่มู่จากทุกทิศทุกทางยอดขุนพลผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ในสมรภูมิใดๆไม่เคยก้มหัวให้กับทัพม้าสิงหนูไม่เคยหวาดหวั่นต่อทัพพายุหมุนแห่งฉินกลับต้องมาเผชิญหน้ากับความตายในกระโจมแคบๆด้วยน้ำมือของคนชาติเดียวกันหลี่มู่ชักดาบประจำกายออกต่อสู้ด้วยความกล้าหาญแม้จะถูกรุมล้อมและไร้ซึ่งชุดเกราะป้องกันเขายังคงกวัดแกว่งดาบฟาดฟันมือสังหารล้มตายไปหลายสิบนายทว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟร่างกายของยอดขุนพลถูกคมหอกและคมดาบทิ่มแทงจนเกิดบาดแผลชะกันนับไม่ถ้วนเลือดสีแดงฉานอาบร่างของเขาจนชุ่มหลี่มู่ซุดตัวลงคุกเข่ากับพื้นใช้ดาบค้ำยันร่างไม่ให้ล้มลงดวงตาของเขาเบิกกว้างทอดมองไปทางทิศใต้ทิศที่ตั้งของนครหลวงหานตันไม่ใช่ด้วยความโกรธแค้นแต่เป็นความโศกเศร้าอย่างลึกซึ้งโศกเศร้าที่แผ่นดินเกิดกำลังจะถึงการวิบัติและแล้วดาบเพชฌฆาตของเจ้าชงก็ตวัดวูบตัดศีรษะของหลี่มู่หลุดออกจากบ่าเทพเจ้าแห่งสงครามได้ร่วงหล่นลงแล้วโล่กำบังใบสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดของแคว้นเจ้าถูกทุบทำลายจนแหลกละเอียดไม่ใช่ด้วยความเก่งกาจของหวังเจียนไม่ใช่ด้วยความทรงอำนาจของจินซีฮ่องเต้แต่เป็นเพราะความหูเบาของกษัตริย์และความโลภของกังฉินเพียงคนเดียวข่าวการตายของหลี่มู่แพร่สะพัดไปทั่วทั้งค่ายจิงสิงราวกับไฟลามทุ่งทหารแคว้นเจ้านับแสนนายต่างสุดตัวลงร้องไห้คร่ำครวญน้ำตาของชายชาตินักรบไหลรินอาบสองแก้มขวัญและกำลังใจที่เคยพุ่งทะยานจนถึงขีดสุดบัดนี้แตกสลายพังทลายลงจนไม่เหลือชิ้นดีพวกเขาไร้ซึ่งผู้นำไร้ซึ่งดวงประทีปนำทางสมรภูมิที่พวกเขายอมแลกด้วยชีวิตบัดนี้กลายเป็นเพียงความว่างเปล่าในคืนเดียวกันนั้นเองที่ค่ายของแคว้นฉินหวังเจียนที่ยืนอยู่บนหอสังเกตการณ์มองเห็นความวุ่นวายและได้ยินเสียงร้องไห้ระงมที่ลอยมาตามสายลมจากฝั่งแคว้นเจ้ายอดขุนพลเฒ่าหลับตาลงช้าๆถอนหายใจยาวเหยียดรำพึงรำพันกับตนเองเบาๆว่าหลี่มู่เอ๋ยหลี่มู่เจ้าคือคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ข้าเคยผ่านพบน่าเสียดายที่เจ้าเกิดผิดแคว้นการตายของเจ้าคือจุดจบของแคว้นเจ้าเมื่อประการไร้พ่ายพังทลายหวังเจียนก็ไม่รอช้าอีกต่อไปธงรบสีดำทะมึนถูกชูขึ้นสูงเสียงกรองรบดังกำปนาตสะเทือนเลื่อนลั่นพายุหมุนมฤตยูแห่งแคว้นฉินพร้อมแล้วที่จะกวาดล้างแผ่นดินเจ้าให้สิ้นซากการสังหารหมู่และจุดจบอันน่าสยดสยองของการเมืองที่เน่าเฟะจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามในพาร์ท 6 ครับท่านผู้ฟังครับกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งอยู่ในกระโจมบัญชาการของเจ้าชงไม่ได้เป็นเพียงแค่เลือดของบุรุษผู้หนึ่งทว่ามันคือหยาดโลหิตแห่งชะตากรรมที่กำลังไหลทะลักออกจากบาดแผลชะกันของแคว้นเจ้าทั้งแผ่นดินศีรษะของอูการจุนหลี่มู่ยอดขุนพลไร้พ่ายแห่งยุคจ้านกัวถูกตัดขาดออกจากบ่าด้วยคมดาบของคนชาติเดียวกันดวงตาของเทพเจ้าแห่งสงครามยังคงเบิกกว้าง
ทอดมองไปสู่นครหลวงหานตันด้วยแววตาที่ว่างเปล่าและปวดร้าวในขณะที่ร่างอันไร้วิญญาณของเขาสุดหวบลงกองกับพื้นท่ามกลางเสียงหอบหายใจของเหล่ามือสังหารที่เพิ่งกระทำเรื่องที่โง่เขลาที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ลงไปข่าวการลอบสังหารหลี่มู่ไม่สามารถปิดบังได้มิดทันทีที่ความจริงแพร่กระจายออกไปนอกกระโจมค่ายทหารแคว้นเจ้าที่ช่องเขาจิ่งสิงซึ่งเคยเป็นดั่งประการเหล็กกล้าที่ไม่มีกองทัพใดเจาะทะลวงได้พลันตกอยู่ในความเงียบงันที่น่าสยดสยองทหารแคว้นเจ้านับแสนนายผู้ซึ่งเคยฝากชีวิตและจิตวิญญาณไว้กับแม่ทัพของตนต่างยืนนิ่งงันราวกับถูกสาปให้กลายเป็นหินอาวุธในมือของพวกเขาที่เคยกำไว้แน่นเพื่อเตรียมบทขยี้ศัตรูบัดนี้ค่อยๆร่วงหล่นลงสู่พื้นดินที่ปกคลุมไปด้วยหิมะเสียงเหล็กกระทบหินดังกังวานไปทั่วหุบเขาตามมาด้วยเสียงซุดตัวลงคุกเข่าและเสียงร้องไห้คร่ำครวญที่ดังระงมกึกก้องไปทั่วทั้งสมรภูมิชายชาตินักรบผู้ไม่เคยหลั่งน้ำตาแม้ต้องเผชิญหน้ากับความตายบัดนี้กลับก้มหน้าร้องไห้จนตัวสั่นเทาพวกเขาร้องไห้ให้กับความอายุติธรรมร้องไห้ให้กับความโง่เขลาของราชสำนักและร้องไห้ให้กับแผ่นดินเกิดที่กำลังจะสูญสิ้นขวัญกำลังใจที่หลี่มู่ใช้เวลาบ่มเพาะมานับ10 ปีความฮึกเหิมที่พร้อมจะสละชีพเพื่อปกป้องบ้านเมืองถูกทำลายจนแหลกละเอียดไม่มีชิ้นดีภายในชั่วข้ามคืนในทางตรงกันข้ามเจ้าชงขุนนางกังฉินผู้ไร้ความสามารถในการรบบัดนี้สวมชุดเกราะอย่างสง่างามก้าวขึ้นสู่แท่นบัญชาการพร้อมกับรอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าเขาหลงระเริงคิดว่าการกำจัดหลี่มู่พ้นทางจะทำให้เขากลายเป็นผู้บัญชาการสูงสุดที่ทรงอำนาจที่สุดในแผ่นดินเจ้าชงออกคำสั่งให้ทหารจัดกระบวนทัพใหม่เพื่อเตรียมรับมือกับทัพฉินด้วยความมั่นใจอันจอมปลอมโดยหารู้ไม่ว่าสายตาของทหารนับแสนที่ทอดมองมายังเขานั้นไม่ได้มีความเคารพยำเกรงแม้แต่น้อยมีเพียงความเกลียดชังความขยะแขยงและความสิ้นหวังอย่างลึกซึ้งกองทัพแคว้นเจ้าในยามนี้ไม่ต่างอะไรกับซากศพที่เดินได้พวกเขาสูญเสียดวงวิญญาณไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของหลี่มู่แล้วตัดสลับกลับมาที่ค่ายของแคว้นฉินณหอสังเกตการณ์ที่สูงตระหง่านหวังเจียนยอดขุนพลเท่าผู้เจนจบในสมรภูมิยืนเอามือไพร่หลังทอดสายตามองข้ามหุบเขาไปยังค่ายของทัพเจ้าแม้จะไม่มีรายงานจากสายลับแต่สัญชาตญาณของหมาป่าเท่าผู้นี้กลับสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอันรุนแรงที่ลอยมาตามสายลมหนาวกลิ่นอายแห่งความแข็งแกร่งดุจขุนเขาที่เคยแผ่ซ่านออกมาจากค่ายของหลี่มู่บัดนี้ได้อันตรธานหายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงบรรยากาศแห่งความตายและความพ่ายแพ้ที่ลอยคละคลุ้งธงรบของหลี่มู่ที่เคยโบกสะบัดอย่างสง่างามถูกปลดลงและแทนที่ด้วยธงของเจ้าชงหวังเจียนหรี่ตามองภาพเบื้องหน้ารอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏขึ้นที่มุมปากเขารู้ทันทีว่าแผนการใช้ทองคำยืมดาบฆ่าคนของตนเองได้บรรลุผลอย่างสมบูรณ์แบบแล้วปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินได้ถูกทุบทำลายลงจากภายในเรียบร้อยแล้วขุนเขาพังทลายแล้วหวังเจียนพึมพำกับตนเองด้วยน้ำเสียงราบเรียบทว่าแฝงไว้ด้วยอำนาจสั่งการอันเด็ดขาดเขาหันกลับมาหาเหล่าแม่ทัพนายกองที่ยืนรอคำสั่งอยู่เบื้องหลังดวงตาของยอดขุนพลฉินวาวโรจน์ดั่งพยัคฆ์ร้ายที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อหลี่มู่สิ้นชีพแล้วกองทัพเจ้าไร้ซึ่งผู้นำจงถ่ายทอดคำสั่งของข้าออกไปชูธงรบสีดำให้เต็มท้องฟ้าตีกลองศึกให้สะเทือนเลื่อนลั่นปฐพีวันนี้พวกเราจะเหยียบย่ำด่านจิ่งสิงให้แหลกเป็นผุยผงและเคลื่อนทัพบทขยี้หานตันให้ราบเป็นหน้ากลองสิ้นคำสั่งของหวังเจียนเสียงกลองรกของแคว้นฉินนับพันใบก็ดังกำปนาตขึ้นพร้อมกันเสียงของมันดุดันและเร่งเร้าราวกับเสียงคำรามของมัจจุราชที่กำลังกระหายเลือดประตูค่ายฉินที่ถูกปิดตายมานานนับเดือนเปิดอ้ากว้าง
กองทัพทหารม้าเกราะดำและทหารราบเรือนแสนพุ่งทะยานออกจากค่ายดังพายุสีดำทะมึนที่ม้วนตัวเข้ากลืนกินแผ่นดินฝนลูกศรนับหมื่นดอกถูกยิงแหวกอากาศพุ่งเข้าใส่ค่ายของทัพเจ้าบดบังแสงอาทิตย์จนท้องฟ้ามืดมิดการปะทะกันที่ช่องเขาจิ่งสิงในวันนั้นไม่สามารถเรียกว่าเป็นสงครามได้เลยครับท่านผู้ฟังแต่มันคือการสังหารหมู่ฝ่ายเดียวกองทัพเจ้าที่ปราศจากจิตวิญญาณในการรบไม่สามารถต้านทานการบุกทะลวงอันบ้าคลั่งของทัพฉินได้แม้แต่น้อยค่ายกลและแนวป้องกันที่หลี่มู่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรพิสดารถูกพังทลายลงอย่างง่ายดายราวกับปราสาททรายที่ถูกคลื่นยักษ์ถาโถมทหารเจ้าหลายหมื่นคนทิ้งอาวุธและยอมจำนนโดยไม่คิดจะต่อสู้บางส่วนถูกสังหารล้มตายเกลื่อนสมรภูมิเลือดสีแดงฉานย้อมหิมะที่ขาวโพลนจนกลายเป็นทะเลเลือดเจ้าชงแม่ทัพกำมะลอผู้หญิงพยองเมื่อเห็นกองทัพของตนแตกพ่ายอย่างหมดรูปก็หน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเขาทิ้งธงบัญชาการหันหลังควบม้าหนีตายอย่างหัวซุกหัวสุนทว่าสวรรค์ย่อมมีตาคนทรยศขายชาติย่อมไม่อาจหลีกหนีจุดจบอันน่าสมเพชเจ้าชงถูกทหารม้าฉินไล่ตามทันและถูกสับฟันจนร่างแหลกเหลวสิ้นสภาพอย่างน่าอนาถกลางสมรภูมิที่เขาเป็นผู้ทำลายด้วยมือของตนเองส่วนซือหม่าซั่งรองแม่ทัพผู้รู้ซึ้งถึงความเน่าเฟะของราชสำนักได้ลี้ภัยหนีหายไปก่อนหน้านี้ทิ้งให้กองทัพอุดรที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรต้องพบกับจุดจบอันน่าเศร้าสลดเมื่อด่านจิ่งสิงแตกพ่ายประตูสู่ตอนใต้ของแคว้นเจ้าก็เปิดอ้ากว้างไร้ซึ่งสิ่งกีดขวางใดๆกองทัพของหวังเจียนเคลื่อนพลราวกับน้ำป่าไหลหลากมุ่งหน้าตรงสู่นครหลวงหานตันข่าวการแตกพ่ายของกองทัพใหญ่และการตายของเจ้าชงพุ่งทะยานเข้าสู่เมืองหานตันราวกับอุกกาบาตมรณะบรรยากาศภายในพระราชวังที่เคยมัวเมาอยู่กับเสียงดนตรีและสุราพลันเงียบสงัดลงราวกับป่าช้าเจ้าอ๋องเฉียนที่กำลังประทับอยู่บนบัลลังก์เพื่อฉลองชัยชนะในการกำจัดกบฏหลี่มู่บัดนี้พระพักตร์ซีดขาวราวกับกระดาษพระวรกายสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุมถ้วยสุราในพระหัตถ์ร่วงหล่นแตกกระจายบนพื้นความจริงอันโหดร้ายพุ่งกระแทกเข้าใส่พระพักตร์อย่างจังพระองค์เพิ่งตระหนักได้ในวินาทีนี้เองว่าพระองค์ได้สั่งประหารชีวิตโลกกำบังใบสุดท้ายของแผ่นดินไปเสียแล้วและบัดนี้พายุหมุนแห่งแคว้นฉินกำลังจ่ออยู่ที่หน้าประตูพระราชวังกัวไข่อยู่ไหนเจ้าอ๋องเชียนตวาดลั่นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเจ้าบอกข้าว่าหลี่มู่คือทรยศเจ้าบอกข้าว่าเจ้าชงสามารถรับมือทัพฉินได้บัดนี้ทัพฉินกำลังจะประชิดกำแพงเมืองแล้วข้าควรจะทำยิ่งไรดีกัวไข่อัครมหาเสนาบดีกังฉินก้าวออกมาเบื้องหน้าด้วยใบหน้าที่พยายามเก็บซ่อนความตื่นตระหนกทว่าในใจของเขานั้นหาได้มีความเป็นห่วงแผ่นดินไม่เขากำลังคำนวณผลประโยชน์และทางรอดของตนเองกัวไข่ก้มหน้าลงและเพชรทูลด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบฝ่าบาททัพฉินแข็งแกร่งเกินต้านทานกองทัพหลักของเราพ่ายแพ้ย่อยยับหานตันในยามนี้ไร้ซึ่งทหารฝีมือดีที่จะต้านศึกกำแพงเมืองแม้จะสูงชันแต่ก็ไม่อาจทนทานต่อการล้อมเมืองของทัพเรือนแสนได้หากฝ่าบาทยืนกรานที่จะต่อสู้หานตันจะต้องหนองเลือดประชาชนจะถูกสังหารล้างเมืองแล้วราชวงศ์เจ้าจะต้องพบกับจุดจบที่น่าสยดสยองเพื่อรักษาพระชนชีพของฝ่าบาทและชาวเมืองกระหม่อมเห็นว่ามีเพียงหนทางเดียวเท่านั้นกัวไข่เงยหน้าขึ้นสบพระเนตรกับกษัตริย์ผู้โง่เขลานั่นคือเปิดประตูเมืองยอมจำนนต่อแคว้นฉินแต่โดยดีพะยะค่ะถ้อยคำของกัวไข่เปรียบเสมือนมีดเล่มสุดท้ายที่แทงทะลุหัวใจของแคว้นเจ้าอ๋องเชียงสุดตัวลงบนบัลลังก์ยังหมดสภาพกษัตริย์ผู้ซึ่งบรรพบุรุษเคยสร้างความยิ่งใหญ่เกรียงไกรเคยประลองอำนาจกับแคว้นฉินอย่างสูสีมาหลายทศวรรษบัดนี้กลับไร้ซึ่งความกล้าหาญที่จะปกป้องแผ่นดินของตนเองพระองค์ไม่มีความเด็ดเดี่ยวพอที่จะสู้ตายดังเช่นกษัตริย์แคว้นอื่นพระองค์ยอมจำนนต่อความหวาดกลัวอย่างสิ้นเชิงในปีที่228ก่อนคริสตกาล
ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนหดหู่และสิ้นหวังประตูเมืองหานตันที่เคยตั้งตระหง่านท้าทายศัตรูมานับร้อยปีถูกเปิดออกอย่างเงียบเชียบเจ้าอ๋องเชียนพร้อมด้วยเชื้อพระวงศ์และขุนนางทอดชุดผ้าไหมอันวิจิตรสวมใส่ชุดผ้าป่านสีขาวอันเป็นสัญลักษณ์แห่งการไว้ทุกข์และยอมแพ้พระองค์เดินเท้าเปล่ายอมลดเกียรติยศสูงสุดนำตราหยกประจำแคว้นและแผนที่แผ่นดินเจ้าไปคุกเข่ามอบให้กับหวังเจียนที่หน้าค่ายทัพฉินภาพของกษัตริย์แห่งแคว้นเจ้าที่ต้องคุกเข่ามอบแผ่นดินให้กับศัตรูสร้างความร้าวรานใจให้กับชาวเมืองหานตันอย่างหาที่สุดไม่ได้เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังกึกก้องไปทั่วทั้งเมืองหลวงประชาชนต่างพากันก่นด่าสาปแช่งความโง่เขลาของเจ้าอ๋องและความชั่วช้าของกัวใครพวกเขาร่ำไห้รำลึกถึงอู่การจวินหลี่มู่หากเทพเจ้าแห่งสงครามยังอยู่แคว้นเจ้าคงไม่ต้องพบกับความอัปยศอดสูเช่นนี้ปราการที่ปกป้องพวกเขาไม่ได้ถูกทำลายจากภายนอกแต่พังทลายลงเพราะความโสมมจากภายในอย่างแท้จริงแคว้นเจ้าหนึ่งใน7มหาอำนาจแห่งยุคจ้านกัวแคว้นที่เคยมีกองทัพม้าที่เกรียงไกรที่สุดมีขุนพลที่เก่งกาจที่สุดได้ล่มสลายลงอย่างเป็นทางการแล้วทว่าโศกนาฏกรรมยังไม่จบลงเพียงแค่นั้นเมื่อข่าวการยอมจำนนของแคว้นเจ้าส่งตรงไปถึงนครเสียนหยางจินซีฮ่องเต้มิได้เพียงแค่ประทับรับฟังข่าวดีอยู่ในพระราชวังพระองค์ตัดสินใจเสด็จนำทัพหลวงด้วยพระองค์เองมุ่งหน้าสู่นครหานตันดินแดนที่พระองค์มีความทรงจำอันดำมืดฝังรากลึกอยู่ท่านผู้ฟังต้องไม่ลืมนะครับว่าในวัยเด็กอิงเจิ้งเคยถูกส่งมาเป็นตัวประกันอยู่ที่หานตันพระองค์และพระมารดาต้องทนทุกข์ทรมานถูกกลั่นแกล้งดูถูกเหยียดหยามและเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจากน้ำมือของชาวแคว้นเจ้าความแค้นที่ถูกสลักลึกอยู่ในพระทัยมานานนับ10 ปีบัดนี้ถึงเวลาที่จะได้รับการชำระสะสางแล้วเมื่อขบวนเสด็จของจินซีฮ่องเต้เคลื่อนเข้าสู่หานตันบรรยากาศของเมืองหลวงที่บอบช้ำอยู่แล้วยิ่งทวีความน่าสะพรึงกลัวขึ้นไปอีกอิงเจิ้งประทับอยู่บนรถม้าศึกทอดพระเนตรมองถนนหนทางที่คุ้นเคยด้วยแววตาที่เย็นชาและไร้ความปราณีทันทีที่พระองค์เข้าควบคุมเมืองสิ่งแรกที่พระองค์มีรับสั่งกระทำมิใช่การปลอบขวัญประชาชนหรือการจัดตั้งระบบการปกครองใหม่ทว่าคือการเปิดฉากการชำระแค้นล้างเลือดทหารฉินได้รับคำสั่งให้ตรวจค้นทุกซอกทุกมุมของเมืองลากตัวอดีตขุนนางพ่อค้าและชาวบ้านทุกคนที่เคยมีความขัดแย้งเคยกลั่นแกล้งหรือเคยล่วงเกินอิงเจิ้งในสมัยที่พระองค์ยังเป็นตัวประกันออกมายังลานกว้างกลางเมืองและโดยไม่มีการไต่สวนใดๆทั้งสิ้นอิงเจิ้งมีรับสั่งให้ประหารชีวิตคนเหล่านั้นทั้งหมดเสียงกรีดร้องขอชีวิตดังระงมเลือดสาดกระเซ็นย้อมลานประหารจนแดงฉานจินซีฮ่องเต้ใช้ความตายของศัตรูในวัยเด็กเพื่อลบล้างบาดแผลในจิตใจของพระองค์เองสร้างความหวาดผวาให้แก่ชาวแคว้นเจ้าที่เหลือรอดอย่างฝังรากลึกส่วนชะตากรรมของเจ้าอ๋องเชียนกษัตริย์ผู้สูญเสียแผ่นดินพระองค์ไม่ได้ถูกประหารแต่ถูกริบราชสมบัติและถูกเนรเทศไปยังถิ่นทุรกันดารในดินแดนฝางหลิงแถบมณฑลหูเป่ยในปัจจุบันให้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากและอดสูตรตรอมใจตายในที่สุดเป็นจุดจบที่สมควรแล้วสำหรับกษัตริย์ผู้ละทิ้งผู้ภักดีและเชื่อฟังคำกังฉินและแล้วก็มาถึงจุดจบของบุคคลที่ท่านผู้ฟังหลายท่านคงอยากรู้ชะตากรรมมากที่สุดกัวใครอัครมหาเสนาบดีผู้ทรยศชาติหลังจากที่กัวใครขายชาติสำเร็จเขาหวังที่จะได้เสวยสุขกับกองทัพทองคำที่ได้รับจากหวังเจียนและได้รับการตบรางวัลจากจินซี่ฮ่องเต้กัวใครสั่งให้คนรับใช้ขนย้ายสมบัติมหาศาลทองคำและอัญมณีล้ำค่าบรรทุกใส่รถม้าหลาย10 คันมุ่งหน้าเดินทางไปใช้ชีวิตในบั้นปลายที่นครเสียนหยางของแคว้นฉินเขาหัวเราะร่าและหลงระเริงในความมั่งคั่งของตนเองโดยหารู้ไม่ว่ากฎแห่งกรรมนั้นทำงานเร็วกว่าที่เขาคิดในระหว่างการเดินทางขบวนรถสมบัติของกัวไคถูกซุ่มโจมตีโดยกองกำลังปริศนาบางตำนานเล่าว่าเป็นกลุ่มโจรภูเขาที่จ้องปล้นชิงทรัพย์สินแต่บางพงศาวดารกลับระบุว่าเป็นการลอบสังหารจากทหารเจ้าผู้ภักดีที่ต้องการล้างแค้นให้กับอู่การจวินหลี่มู่หรือแม้กระทั่งอาจเป็นสายลับฉินเองที่ได้รับคำสั่งให้มาเก็บกวาดคนทรยศที่หมดประโยชน์และรู้ความลับมากเกินไป
ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรผลลัพธ์ก็มีเพียงหนึ่งเดียวกัวไข่ถูกสับฟันจนร่างพรุนเลือดอันโสมมของเขาไหลอาบโฉลมกองทองคำที่เขาใช้แผ่นดินเกิดเขาแลกมากัวไข่ต้องจบชีวิตลงอย่างอนาถกลางป่าเขาโดยไม่มีโอกาสได้ใช้เศษเสี้ยวของสมบัติเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อยนี่คือบทสรุปอันเป็นสัจธรรมที่ว่าทรัพย์สินที่ได้มาจากการทรยศย่อมกลายเป็นยาพิษที่ย้อนกลับมาปิดชีพผู้ครอบครองในท้ายที่สุดแม้ว่าเมืองหานตันจะแตกสลายและเจ้าอ๋องเชียนจะถูกเนรเทศแต่เปลวไฟแห่งความหวังของแคว้นเจ้าก็ยังไม่ดับมอดลงเสียทีเดียวองค์ชายเจียพระเชษฐาต่างบรรดาของเจ้าอ๋องเชียนผู้ซึ่งมีจิตใจห้าวหาญและไม่ยอมก้มหัวให้แคว้นฉินได้นำพากลุ่มขุนนางและทหารที่เหลือรอดเพียงหยิบมือตีฝ่าวงล้อมหนีขึ้นเหนือไปยังเมืองใต้เขตแดนอุดรที่หลี่มู่เคยปกป้ององค์ชายเจียตั้งตนขึ้นเป็นไต่อ๋องรวบรวมแผ่นดินที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดเพื่อสืบทอดสายเลือดของแคว้นเจ้าและรอคอยวันที่จะกอบกู้แผ่นดินคืนทว่าแม้จะมีความพยายามตั้งรัฐพลัดถิ่นแต่ในความเป็นจริงแล้วมหาอำนาจแคว้นเจ้าที่เคยเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ที่สุดของจินซีฮ่องเต้ได้ถูกลบออกจากกระดานหมากรุกแห่งแผ่นดินจงหยวนไปอย่างถาวรแล้วปราการเหล็กกล้าทางตอนเหนือถูกทำลายลงอย่างราบคาบเปิดทางให้กองทัพมฤตยูเกราะดำของแคว้นฉินสามารถเบนเข็มทิศพุ่งเป้าไปขย่ำแว่นแคว้นอื่นๆที่เหลืออยู่ได้อย่างไร้ซึ่งความหวาดหวั่นใดๆวาระสุดท้ายของแคว้นเจ้าเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังให้กับคนรุ่นหลังว่ากำแพงเมืองที่สูงใหญ่เพียงใดกองทัพที่เกรียงไกรแค่ไหนหรือแม้แต่ขุนพลที่เก่งกาจดุจเทพเจ้าก็ไม่อาจปกป้องแผ่นดินเอาไว้ได้หากศูนย์กลางของอำนาจนั้นเน่าเฟะถูกกัดกินด้วยความหวาดระแวงและปล่อยให้ความอิจฉาริษยาอยู่เหนือความภักดีโศกนาฏกรรมของหลี่มู่และการล่มสลายของหานตันจะถูกเล่าขานเป็นบทเรียนเลือดไปอีกนับพันปีทว่าท่านผู้ฟังครับแม้ฝุ่นควันแห่งสงครามที่หานตันจะจางหายไปแล้วแต่รอยด่างพร้อยของความเน่าเฟะทางการเมืองยังคงฝังรากลึกหน้าประวัติศาสตร์ไม่ได้มีไว้เพียงแค่ให้เราสดับรับฟังเป็นนิทานก่อนนอนแต่มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นถึงสันดานดิบและจิตวิทยาของมนุษย์ในทุกยุคทุกสมัยเหตุใดกษัตริย์ที่อยู่จุดสูงสุดถึงหวาดกลัวลูกน้องที่เก่งกาจยิ่งกว่าศัตรูขุนนางกังฉินที่ไร้ความสามารถใช้ทริคอะไรในการควบคุมสายพานอำนาจจนคว่ำยอดขุนพลได้และความตายของหลี่มู่ให้อุทาหรณ์อะไรกับโลกของการทำงานและ corporate politics ในยุคปัจจุบันกระผมขอเชิญท่านผู้ฟังปลดชุดเกราะวางดาบลงชั่วคราวแล้วมาร่วมกันชำแหละแก่นแท้ของหมากกระดานนี้ในช่วงต่อไปได้เลยครับและก่อนจะเข้าสู่ช่วงถอดรหัสท่านผู้ฟังท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถกดจอยเป็นสมาชิกหรืออุดหนุนสินค้าแนะนำใต้คลิปได้เลยนะครับท่านผู้ฟังครับบรรยากาศแห่งความตายและควันไฟที่พวยพุ่งเหนือซากปรักหักพังของนครหานตันได้ค่อยๆจางหายไปแล้วทว่าท่ามกลางความเงียบงันของหน้าประวัติศาสตร์โศกนาฏกรรมของหลี่มู่และแคว้นเจ้าได้ทิ้งร่องรอยแห่งคำถามและบทเรียนอันล้ำค่าเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ขบคิดอย่างลึกซึ้งในช่วง Exclusive Analysis ของมหากาพย์เลียดกก EP นี้กระผมจะขอพาท่านผู้ฟังถอดชุดเกราะแห่งการสู้รบแล้วสวมวิญญาณนักบริหารเพื่อเจาะลึกเข้าไปในจิตวิญญาณและสันดานดิบของมนุษย์ถอดรหัสกลยุทธ์จิตวิทยาผู้นำและบาดแผลจาก corporate politics หรือการเมืองในองค์กรที่ฉีกกระชากมหาอำนาจให้แหลกสลายจากภายในครับบทเรียนที่ 1 คำสาปของผู้นำที่หวาดระแวง The Curse of the Insecure Leader หากเรามองผ่านเลนส์ของการบริหารองค์กรสมัยใหม่เจ้าอ๋องเชียนก็คือ CEO ที่ขึ้นมารับตำแหน่งในยามที่บริษัทกำลังเผชิญกับวิกฤตขั้นสูงสุดคู่แข่งอย่างแคว้นฉินกำลังจะเทคโอเวอร์ตลาดทั้งหมดในยามวิกฤตเช่นนี้องค์กรย่อมต้องการฮีโร่ซึ่งก็คือหลี่มู่ผ
ผู้เป็นดั่งสุดยอดผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการหรือผู้อำนวยการฝ่ายขายระดับพระการที่กอบกู้สถานการณ์เอาไว้ได้ครั้งแล้วครั้งเล่าทว่าปัญหาคลาสสิกที่มักจะเกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัยก็คือเมื่อฮีโร่เริ่มเก่งกาจเกินไปเริ่มได้รับความศรัทธาจากลูกน้องและลูกค้ามากกว่าตัว CEO เองความหวาดระแวงก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นเจ้าอ๋องเชียนเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอและไร้ความมั่นใจในตนเองผู้ที่นั่งอยู่บนยอดสุดของพีระมิดอำนาจมักจะเผชิญกับความโดดเดี่ยวและจินตนาการถึงภัยคุกคามอยู่ตลอดเวลาเมื่อหลี่มู่กุมกองทัพนับแสนอยู่ที่จิงสิงกองทัพนั้นไม่ได้ฟังคำสั่งของราชสำนักแต่ฟังคำสั่งของหลี่มู่แต่เพียงผู้เดียวความภักดีที่ทหารมีต่อแม่ทัพนั้นเป็นเส้นขนานกับความมั่นคงของราชบัลลังก์ในสายตาของผู้นำที่ไร้วิสัยทัศน์ความเก่งกาจของลูกน้องไม่ใช่พรจากสวรรค์แต่เป็นหอกข้างแคร่ที่รอวันทิ่มแทงนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เจ้าอ๋องเชียนหูเบาและพร้อมจะเชื่อคำเพชรทูลของกังฉินอย่างกลัวใครเพราะลึกๆแล้วในใจของพระองค์ทรงหวาดกลัวอำนาจของหลี่มู่มากกว่าหวาดกลัวกองทัพฉินเสียอีกผู้นำที่เอาแต่จับผิดและระแวงคนเก่งมักจะลงเอยด้วยการทำลายเสาเข็มของบ้านตนเองทิ้งเพียงเพราะกลัวว่าเสาเข็มต้นนั้นจะสูงเด่นเกินหน้าเกินตากระเบื้องมุงหลังคาเมื่อความภักดีถูกตีราคาต่ำกว่าความหวาดระแวงองค์กรนั้นก็เตรียมตัวนับถอยหลังสู่การล่มสลายได้เลยครับบทเรียนที่ 2 ศิลปะแห่งการบ่อนทำลายและผูกขาดข้อมูล The Art of Information Sabotage มาพิจารณาถึงตัวละครที่เฉาโฉที่สุดอย่างกัวใครกันบ้างครับในโลกของการเมืองในองค์กรกัวใครคือตัวแทนของนักการเมืองสายพันธุ์ปรสิตที่ไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันไม่เคยออกไปตากแดดตากลมหาลูกค้าหรือสร้างรายได้ให้กับบริษัทแต่พวกเขากลับกุมอำนาจสูงสุดไว้ได้ด้วยทักษะเดียวนั่นคือ managing up หรือการบริหารเจ้านายอย่างแยบยลกัวใครรู้ดีว่าเขาไม่สามารถเอาชนะหลี่มู่ได้ด้วยความสามารถดังนั้นเขาจึงเลือกเล่นในเกมที่เขาถนัดที่สุดนั่นคือการควบคุมสายพานข้อมูลกัวใครสร้างตัวเองให้เป็นเสมือนยามเฝ้าประตูระหว่างกษัตริย์กับโลกภายนอกทุกรายงานการศึกทุกความเคลื่อนไหวของหลี่มู่จะต้องถูกนำมาบิดเบือนและใส่สีตีไข่ผ่านริมฝีปากของกัวใครก่อนที่จะถึงพระกันของเจ้าอ๋องท่านผู้ฟังสังเกตไหมครับว่ากัวใครไม่ได้โจมตีหลี่มู่ด้วยข้อหาที่พิสูจน์ได้ยากแต่เขาใช้ความคลุมเครือเป็นอาวุธการที่หลี่มู่ตั้งค่ายเฉยๆไม่ยอมออกรบเป็นยุทธวิธีที่ถูกต้องทางทหารแต่กัวใครกลับนำพฤติกรรมนี้มาตีกรอบใหม่ reframing ให้กลายเป็นการแอบเจรจาสวามิภักดิ์กับศัตรูนี่คือความน่ากลัวของคนที่กลุ่มข้อมูลครับเพราะในโลกของการเมืองไม่สำคัญว่าความจริงคืออะไรสำคัญที่ว่าใครเป็นคนเล่าเรื่องและเล่าในจังหวะไหนกัวใครใช้ประโยชน์จากสภาวะที่กษัตริย์กำลังหน้ามืดตามัวด้วยความกลัวโยนเชื้อเพลิงแห่งการทรยศลงไปในกองไฟแห่งความระแวงผลลัพธ์ก็คือการระเบิดทำลายล้างที่เผาผลาญแคว้นเจ้าไปจนหมดสิ้นบทเรียนที่ 3 จุดอ่อนของยอดคนผู้ทะนง The fatal flaw of the perfect soldier ในขณะที่เรากลด่าเจ้าอ๋องและกัวใครเราก็ต้องกลับมาวิเคราะห์ถึงจุดบอดของหลี่มู่ด้วยเช่นกันครับหลี่มู่คือสุดยอดคนเก่งที่มีความฉลาดทางสติปัญญา IQ และความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ Hard Skills สูงสุดทะลุเพดานแต่เขากลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์และการเมือง Political EQ ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหลี่มู่คือความเชื่อที่ว่าผลงานจะปกป้องตัวมันเองเขาคิดว่าแค่เขาซื่อสัตย์ตั้งใจทำงานปกป้องชายแดนอย่างสุดความสามารถราชสำนักก็ย่อมต้องเห็นคุณค่าและสนับสนุนเขาแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นยุคจ้านกัวหรือในบริษัทยักษ์ใหญ่ยุคปัจจุบันการก้มหน้าก้มตาทำงานหนักเพียงอย่างเดียวไม่เคยรับประกันความก้าวหน้าหรือแม้กระทั่งความปลอดภัยในหน้าที่การงานหลี่มู่ลืมไปว่าการออกไปรบที่แนวหน้านั้นเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของสมรภูมิที่แท้จริงและอันตรายยิ่งกว่าคือแผ่นหลังของเขาเองหลี่มู่ขาดการบริหารผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเขาไม่ได้ส่งคนไปคอยล็อบบี้ในราชสำนัก
ไม่ได้พยายามเอาใจหรือสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มขุนนางรอบตัวกษัตริย์ เพื่อใช้เป็นเกราะคุ้มกันทางการเมือง และฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาต้องจบชีวิต ก็คือความแข็งกร้าวที่มากเกินไป เมื่อเขาประกาศว่า ขุนพลไม่อยู่นอกด่านคุมกองทัพ ราชองค์การของกษัตริย์มีสิทธิ์ที่จะไม่รับฟัง แม้ในทางตำราพิชัยสงครามมันจะถูกต้องที่สุด แต่ในทางการเมืองมันคือการฆ่าตัวตายครับ มันคือการส่งมอบหลักฐานชิ้นโบแดงให้กับกัวไครและเจ้าอ๋อง เพื่อยืนยันข้อหากบฏอย่างสมบูรณ์แบบ หากหลี่มู่มีเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองสักนิด เขาอาจจะยอมประนีประนอม ถอยทัพกลับมาบางส่วน หรือส่งตัวแทนกลับไปชี้แจงเพื่อซื้อเวลา แต่ความตรงเป็นไม้บรรทัดของเขากลับทำให้เขาต้องหักสะบั้นลงอย่างน่าเสียดาย คนเก่งที่ไร้เล่ห์เหลี่ยมมักจะตกเป็นเหยื่อของคนเลวที่ไร้ความสามารถเสมอครับ บทเรียนที่ 4 การลงทุนแบบอ่อสมมาตรของสุดยอดกุนซือ สุดท้ายเราต้องสู่ฮกให้กับความอัจฉริยะของหวังเจียน ยอดขุนพลแห่งแคว้นฉิน หวังเจียนคือตัวแทนของผู้นำที่มองเห็นกระดานหมากรุกครบทุกมิติ เขาไม่ได้ยึดติดกับวิธีการ ไม่ได้กระหายชัยชนะที่ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อของลูกน้องเสมอไป เมื่อเขาประเมินแล้วว่าการตีค่ายหลี่มู่ตรงๆจะทำให้แคว้นฉินสูญเสียไพร่พลมหาศาล เขาจึงเปลี่ยนวิธีคิดแบบพลิกกระดาน หวังเจียนใช้กลยุทธ์สงครามตัวแทนและการบ่อนทำลายจากภายใน เขาขอทองคำจากจินซีฮ่องเต้จำนวนมหาศาล หากมองในมุมของการบริหารทรัพยากร การใช้ทองคำไปติดสินบนกัวใคร คือการลงทุนที่มี return on investment หรือผลตอบแทนที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลียดก๊ก ทองคำเพียงไม่กี่หีบแลกกับการรักษาชีวิตทหารฉินนับแสนนายแลกกับการได้มาซึ่งนครหานตันและแลกกับการเปิดประตูสู่การรวบรวมแผ่นดินจีน หวังเจียนสอนให้เรารู้ว่าในการแข่งขันที่ดุเดือดบางครั้งศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่ได้ถูกทำลายด้วยอาวุธที่ทรงพลังที่สุดทว่าถูกทำลายด้วยความอ่อนแอที่สุดที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างของพวกเขาเอง การค้นหาจุดอ่อนของคู่แข่งในกรณีนี้คือความหูเบาของกษัตริย์เจ้าแล้วใช้ทรัพยากรโจมตีไปที่จุดนั้นอย่างแม่นยำคือสุดยอดวิถีแห่งกลยุทธ์ที่แท้จริง ท่านผู้ฟังครับโศกนาฏกรรมของหลี่มู่และแคว้นเจ้าได้ทิ้งคำถามตัวโตๆไว้ให้พวกเราคบคิดประวัติศาสตร์กันต่อ ท่านผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรครับ หากราชสำนักเจ้าไม่เน่าเฟะและหลี่มู่ไม่ถูกคมดาบอาบยาพิษของกัวใครปลิดชีพไปเสียก่อน ท่านคิดว่าโลกกำบังใบสุดท้ายนี้จะสามารถหยุดยั้งพายุหมุนแห่งแคว้นฉินและเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การรวมแผ่นดินของจินซีฮ่องเต้ได้หรือไม่คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับกระผมรออ่านตรรกะอันเฉียบคมของยอดกุนซือทุกท่านอยู่และหากท่านผู้ฟังชื่นชอบการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์แบบดิ่งลึกดุดันและถอดรหัสกลการเมืองแบบถึงพริกถึงขิงสไตล์มหากาพย์เลียดก๊กกระผมขอฝากท่านผู้ฟังช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นเสบียงกรังและกำลังใจให้กับกระผมและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดการศึกครั้งใหม่ที่กำลังจะอุบัติขึ้นเมื่อแคว้นฉินเริ่มรุกรานแผนการลอบสังหารที่สถานสะเทือนที่สุดในประวัติศาสตร์จีนกำลังจะเปิดฉากขึ้นใน EP หน้าสำหรับวันนี้กระผมขอคารวะและลากันไปก่อนสวัสดีครับหากท่านต้องการดำดิ่งสู่คัมภีร์ลี้ลับและกลยุทธ์ที่หาอ่านจากที่ไหนไม่ได้สนับสนุนเราได้ที่ปุ่มจอยหรือดูสินค้าแนะนำใต้คลิปแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์นี้ไปกับเราครับ